ฉันวางเดิมพันได้พ่อบ้าไปแล้วหรือเซียวเชียนคุณไม่ได้แค่แจก1 ดอลลาร์คุณคงไม่ใช่ว่าไม่รู้ผลเลยใช่ไหมตำแหน่งที่คุณเดิมพันตอนนี้ต้องใช้ลูกเต่าทั้งหมดเป็นเลข6คุณถึงจะชนะแต้มต้องจ่าย150 ต่อ 1พยายามพลิกสถานการณ์ในครั้งเดียวฉันคิดว่าคุณคงจะบ้าไปแล้วเพราะความกดดันจบสิ้นแล้วพ่อไม่ได้บอกว่าพ่อเคยอุปากเปิด63 ลูก18 แต้มต้องมันเป็นต้องจริงๆต้องเป็นต้องจริงๆด้วยเป็นต้องจริงๆพวกเราจะด้วยแล้วมันเป็นต้องนะพ่อพวกเราจะด้วยแล้วมันเป็นแต้มต้องจริงๆไม่น่าเชื่อเลยเขาทำแบบนั้นได้อย่างไรจ่าย150 ต่อ 1,500,000เร็วเข้าชนะทั้งหมดในมือเดียว1,500,000รีบไปเอาเงินมาเร็วเข้า1,500,000นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเคยเห็นแบบนี้ฉันไม่คิดเลยว่าคุณลิวจะเป็นสิ่งขนาดนี้แค่ฟังเขาก็บอกผลการทายลูกเต่าได้เดี๋ยวได้ก็ตามเงินจำนวนเต็ม1,500,000นี้ไม่สามารถครับทุกนี่พนันที่คุณชายลิวแต่นี่คาสิโนของเราได้1,500,000ยังไม่พอด้วยซ้ำเขาเป็นนี้เท่าไรกันแน่เจ้าเด็กบ้าทำไมฉันถึงไม่รู้ว่าแกสิไปมากขนาดนี้ผมอย่าพูดอะไรอีกตั้งแต่วันที่ฉันรู้ว่าแกเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันฉันก็รู้แล้วว่าสิ่งที่แกพูดมาไม่มีอะไรเป็นความจริงเลยนักพนันที่เน่าเฟะแบบนี้ฉันเห็นมามากเกินไปแล้วพ่อโชคดีที่เธอมาอยู่ที่นี่ใช่วันนี้ไม่คิดแต่เราจะทำมันนี้ได้เรายังสามารถชนะเงินคืนจากพวกเขาได้อีกหลายล้านพวกแกทุกคนเข้าใจผิดแล้ววันนี้ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อสางบัญชีของแกและฉันก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่อเอาชนะเงินแต่ฉันมาที่นี่เพื่อบอกทุกคนที่อยู่ตรงนี้ว่าการพนันทั้งหมดถูกจัดฉากไว้แล้วคุณลิวโปรเจกต์ผู้จะเลิกคาสิโนของเราไม่เคยโกงนอกจากนี้เราพึ่งพาเพียงแค่การหักส่วนแบ่งจากยอดเงินเดือนเพื่อรักษาการดำเนินงานของคาสิโนทำไมเราถึงต้องโกงด้วยเอาล่ะถ้าฉันสามารถพิสูจน์ได้ว่าคาสิโนของพวกแกโกงล่ะพิสูจน์ว่าคาสิโนโกงคนนี้บ้าไปแล้วหรือเปล่าคาสิโนนั้นเก็บค่าตรงทุกวันเป็นจำนวนหลาย10 ล้านพวกเขาจะโกงได้อย่างไรกันใช่แล้วเป็นไปได้อย่างไรคุณลิวมั่นใจมากที่กล่าวหาคาสิโนของเราในฐานะผู้จัดการทั่วไปของคาสิโนผมไม่สามารถยืนอยู่เฉยๆได้เลิกอ้อมค้อมกันได้แล้วจัดโต๊ะพนันมาแล้วฉันจะเล่นพนันกับพวกแกเพื่อดูว่าการพนันทั้งหมดถูกจัดฉากไว้จริงไหมฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นถ้าอย่างนั้นเรามารอดูนักเล่นคนไทยที่เก่งที่สุดในคาสิโนทั้งหมดคือผมเองตาแกฉันอยากจะเห็นว่าแกมีความสามารถแค่ไหนกันแน่คุณเลวคุณต้องการเล่นอย่างไรงั้นมาเล่นอะไรที่ทุกคนเข้าใจได้กันเถอะโป๊กเกอร์3 ใบตกลงคุณเลวคุณต้องการดูไพ่หรือไม่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นการทำเครื่องหมายไพ่หรือการควบคุมสำรับใช้กลโกงอื่นๆที่พวกแกชอบได้เลยฉันไม่สนคุณลิวยังมีความกล้าหาญเหลือเฟือผมบอกว่าคุณจะยังคงยิงพยองเช่นนั้นได้เพียงแค่คำพูดที่คุณต้องต่อไปคืนนี้ผมจะทำให้คุณสูญเสียทุกสิ่ง
ยูเธอไม่ได้ทุกพวกเขาควบคุมตัวไว้เหรอเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร พวกเขาบอกว่าคุณเป็นหนี้คาสิโน3 ล้าน หลีอวิคู่มั่นของหลิวหวนเจีย และให้ฉันมาทำงานที่นี่เพื่อชดใช้ ผู้จัดการหัวฉันบอกว่านี่ก่อนนี้ฉันจะชดใช้คืนให้ทำไมคุณถึงปฏิบัติต่อเธอแบบนี้คุณชายหลิวผมแค่ให้คู่มันของคุณทำงานที่นี่เพื่อฉันแบบนี้เท่านั้นผมไม่ได้บังคับให้เธอขายตัวผมดีกับเธอไม่พอหรือคุณหลิว The Om film Japan was Jamu Game. translated and Kun Drum Kon. narrated by M Media. ควบคุมไพ่ตั้งแต่ตาแรกแจกไพ่สเปรย์ทอฟลัดให้ฉันพยายามให้ฉันได้ลิ้มรสความสำเร็จเล่นเกมยาวเพื่อจับปลาใหญ่หรือวิธีการของพวกแกมันหยาบคายเกินไปจริงๆบอร์ด100,000เขาบ้าไปแล้วหรือแทงเวทนั้น100,000นี้เซียวเชียนแม้ว่าเราจะมีเงิน1,500,000แต่ถ้าเล่นแบบนี้เราจะอยู่ได้ไม่กี่ปีกับผมเราพ้นจะได้กลับมาได้มากกว่า1 ล้านถ้าพอเล่นแบบนี้เราจะ แค่ยืนดูเงียบๆอยู่ข้างๆนอกจากผมจะพูดไม่มีใครควรพูดหรือทำอะไรทั้งสิ้นตามหรือหมอก ยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นมันจะไม่ทำให้ทุกคนดูทุกฉันหรือฉันทำ100,000ของคุณ และลงเดิมพันแบบไม่ดูไพ่อีก100,000 คุณหลิวนั่นไม่ใช่วิธีเล่นไทย การพนันพูดง่ายๆก็คือมันก็แค่เรื่องของการแพ้ชนะตราบใดที่คุณสามารถชนะได้วิธีเล่นแบบไหนก็ใช้ได้ทั้งนั้นคุณว่าไง ผมเหมาะ เห็นไหมผมชนะไม่ใช่หรือผมยังไม่ได้เปิดไพ่เลยด้วยซ้ำตาต่อไป แจกไพ่เอาละคุณดูไพ่ของคนดูยังคุณหลิว ไพ่อะไรแย่ขนาดนี้อีกนะ พอกับไพ่ดีขนาดนี้ทำไมพอที่หมอเพละ คุณดูร้อนรนไปหน่อยมันแสดงออกมาทางสีหน้าของคุณหมดแล้วตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าคุณเสียเงินไปมากมายขนาดนี้ The ได้อย่างไร film was translated Pom, and Pullewo. narrated by ผม M ชอบคำพูด Media. ไม่กี่คำที่คุณพูดจริงๆการพนันคือความพินาศทักษะการเล่นไพ่เป็นเรื่องรอง ถ้าอย่างนั้นสายที่คุณวางไว้ข้างๆผมก็เป็นแค่เรื่องรอง คุณหลิวพูดอะไร ผมไม่เข้าใจ แต่คุณก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวนะก่อนหน้านี้คุณรู้ว่าผมสามารถได้ยินเสียงลูกเต่าคุณจึงใช้กลยุทธ์2 ทางทั้งควบคุมไพ่เพื่อให้แน่ใจในผลลัพธ์และวางคนไว้ข้างๆผมปลูกฝังสายลับเพื่อป้องกันไม่ให้ผมโกงการเตรียมการทั้งหมดนี้สำหรับจัดการกับคนธรรมดาพวกปลาซิวปลาสร้อยก็ใช้ได้แต่สำหรับผมคุณจะทำผิดพลาดมากขึ้นเท่านั้น คุณหลิวดูหนักมากเกินไปหรือเปล่าผมจะไม่ถูกกระทนด้วย อย่างไรก็ตามผมให้โอกาสคุณแล้วคุณจะคว้ามันไว้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแจกไพ่ คนนี้ไม่ปกติเรายืดเทียมไม่ได้เราต้องจบให้เร็วตาเดียวเขาพอที่จะจัดการเขาฉันจะจัดไพ่ตองคิงให้เขาเมื่อเขาเห็นไพ่เขาจะต้องอดใจไม่ไหวที่จะแทงนะแต่ไม่ว่าเขาจะแทงเท่าไหร่เขาก็จะแพ้ไพ่ตองเอสของฉันคุณหลิวโปรดพูด หลักหมื่นหลักแสนมันไม่มีความหมายตอนนี้ผมต้องการเล่นเดิมพันสูง คุณหลิวต้องการเล่นอย่างไร ผมจะใช้ชิดทั้งหมดของผมเพื่อเดิมพันว่าคุณกำลังโกงอยู่หรือไม่ พ่อกำลังทำอะไรอยู่ ไม่น่าเชื่อ เขาพูดเรื่องไร้สาระอะไร คุณจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าผมโกง เมื่อครู่คุณใช้กลไพ่และแจกไพ่ให้ผมตองเคและไพ่ที่คุณเก็บไว้ในมือคือไพ่เดียวบนโต๊ะที่สามารถเอาชนะไพ่ตองสูงสุดของผมได้ตองก่อผมจะไม่ดูไพ่และผมจะไม่เดิมพันที่มูลค่าหน้าไพ่ผมจะเดิมพันแค่ว่าคุณโกงหรือไม่เท่านั้น
ตอนนี้ผมกำลังใช้ทรัพย์สินทั้งหมดของผม เพื่อเดิมพันกับชื่อเสียงของคาสิโนของคุณ เป็นไงบ้าง คุณกล้าไหม แกเป็นใครกล้าดียังไงมาเดิมพันชื่อเสียงของคาสิโนเรา ผู้จัดการหงเมื่อครู่นี้ พูดจาโอ้อวดบอกว่าคาสิโนแห่งนี้ เป็นไปไม่ได้ที่จะโกง ถ้าอย่างนั้นผมจะใช้เงิน1,500,000เพื่อเดิมพันกับสิ่งเดียว คือข้อเท็จจริงที่คุณกล่าวอ้างอย่างปฏิเสธไม่ได้ โอกาสทำกำไรมหาศาลที่ปราศจากความเสี่ยงแบบนี้ คุณไม่ควรปฏิเสธใช่ไหม เปิดคาสิโนแล้วยันปลาคงเพื่อเอาเงินอีกหรือฉันว่าแกไม่อยากทำธุรกิจนี้อีกต่อไปแล้ว คาสิโนนี้เข้าข้างแน่นอน ถูกต้องเลย เปิดไทยไม่อย่างนั้นมันเขาพิสูจน์ได้ว่าคาสิโนของคุณมีจิตสำนึกที่ผิดถ้าอย่างนั้นเขาคืนเงินที่คุณชนะไปจากเราในช่วง2-3 วันที่ผ่านมานี้คุณไม่เห็นด้วยหรือ ถูกต้อง ถูกต้อง เปิดไพ่ เปิดไทย ผู้จัดการหงกรุณาเปิดไพ่ เป็นไพ่ทองจริงๆด้วยไพ่ตานี้ต้องมีพิรุธแน่นอนจริงด้วยเป็นไพ่ทองคิงเปิดไทยถ้าภายในมือของคุณเป็นไพ่ทองเอสมันก็พิสูจน์ได้ว่าทุกสิ่งที่เสี่ยวเฉียนพูดนั้นถูกต้องและคาสิโนของคุณกำลังโกงมีคนมากมายมองดูอยู่ที่นี่ถ้าคุณยังปฏิเสธอีกคาสิโนแห่งนี้ก็ควรถูกทุบเปิดไทย เปิดไพ่ เปิดไทย เปิดไพ่ เปิดไทย ไพ่ใบแรกคือ S มันคือ S ใบที่2เปิดไพ่ เปิดไทย เปิดไพ่ เปิดไทย ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ฉันได้ยินมาตั้งแต่เด็กว่าราชาแห่งการพนันในตอนนั้น มีเทคนิคที่ไม่มีใครเทียบได้ และสายตาของเขาก็เหนือกว่าคนอื่นทั้งหมด เดิมทีฉันไม่เชื่อ แต่เมื่อได้เห็นในวันนี้ คุณมีฝีมือที่ยอดเยี่ยมจริง เป็นไปได้อย่างไรสรุปแล้วไม่ใช่ S 3 ใบหรือ ๆ ฉันลงเดิมพันผิดไปเหรอ การเปลี่ยนไพ่ด้วยมือเปล่า เป็นเทคนิคที่ดี ดีกว่ามาก ผู้จัดการของคนนี้ ยูเธอทำอะไรอยู่ The Seal film Obi? was translated คุณไม่ใช่คู่มัน and เขามันชื่อเรา narrated หรือ by M ทำไมคุณถึง Media. มาอยู่กับไว้ร้ายผมยี่คนนี้แทนผู้ถูกคนผู้นี้คือลิเรซาแห่งการพนันในตอนนั้นจริง พวกคุณสองคน ต้องการอะไรกันแน่ เพื่อโน้มน้าวให้คุณกลับมาจากการเกษียณ ฉันใช้ความพยายามอย่างมาก ถึงขนาด ต้องใช้เสน่ห์ของฉัน ๆยูคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ หลิวเวินเจียหยาไร้เดียงสา ถ้าไม่ใช่เพื่อยืนยัน ตัวตนของพ่อคุณ คุณคิดว่าฉันจะยอมรับ ข้อเสนอของคุณเหรอ ฉันไม่รู้จักคุณ
ทำไมคุณถึงลากลูกชายของฉันเข้ามาเล่นการพนัน เราไม่มีทางเลือกใครจะไปคิดว่า ราชาแห่งการพนันจากตอนนั้น จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยโดยสิ้นเชิงไม่เพียงแต่รูปลักษณ์และท่าทางของเขาจะเปลี่ยนไป เขายังเลิกเล่นการพนันไปโดยสิ้นเชิงด้วย คุณซ่อนตัวได้ดีเกินไป มีเพียงการล่าลูกชายโง่ๆของคุณเข้ามาเกี่ยวข้อง เท่านั้นที่เราจะสามารถบังคับให้คุณ เปิดเผยฝีมือของคุณอีกครั้งได้ เพื่อที่เราจะได้ยืนยันตัวตนของคุณ เอาละฉันมาแล้ว พูดออกมาเลย เจ้านายของฉันให้ความเคารพคุณอย่างสูง และต้องการพบกับคุณจริงๆ อย่างไรก็ตามก่อนการพบกัน คุณต้องเล่นไพ่2-3 รอบก่อน กับคนที่ฉันจัดเตรียมไว้ เล่นหรือ การพนันก็คือการพนัน มันคือวังวนที่เมื่อคุณก้าวเข้าไปแล้ว คุณจะไม่มีวันจากไปได้สำหรับฉันสิ่งนี้ไม่เคยเป็นเรื่องบันเทิงเลย ถ้าอย่างนั้น ฝากข้อความไปถึงเจ้านายของคุณด้วย บอกให้เขากลับบ้านไปให้พ้น ถ้าอย่างนั้นคุณหมายความว่า คุณหลิวเรื่องการตายของคุณนายหลินอู่ในตอนนั้น หรือสนใจอีกต่อไปแล้ว แน่นอนว่าเราจะไม่มามือเปล่า เรารู้ว่าคุณหลิวในตอนนี้ ไม่มีกิเลสหรือความปรารถนาใดๆเงินทองและความงาม ไม่สามารถยั่วยวนคุณได้ ถ้าอย่างนั้นสาเหตุการตายของคุณนายหลินในตอนนั้น คุณคงจะไม่เพิกเฉยต่อเรื่องนั้นด้วยใช่ไหม พูดต่อไป ถ้าอย่างนั้นฉันจะเข้าเรื่องเลย การตายของคุณนายหลินในตอนนั้น เกี่ยวข้องกับเรา ถ้าคุณสนใจ ก็มาเล่น2-3 รอบกับเรา เป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม ถึงกับใช้ความตายของคนรักของฉัน เป็นข้อต่อรอง เป็นแค่แผนการเล็กกกที่เปิดเผย ไม่คู่ควรที่จะกล่าวถึง อย่าลืม ลูกชายของคุณยังคงเป็นหนี้คาสิโนของเราอยู่ เป็นหนี้3 ล้าน ที่นี่ไม่ใช่แผ่นดินใหญ่ คุณรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเขาไม่จ่ายหนี้ คุณน่าจะรู้ดีกว่าผมใช่ไหม 3 ล้านเห็นได้สักว่าพวกคุณวางกับดักฉัน ไร้สาระน่าจะเล่นพนันหรือไม่เล่นก็ช่าง มันเป็นการตัดสินใจของคุณเองทั้งหมด ผมบังคับให้คุณเล่นพนันหรือไง ยูเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้มันผ่านไป อย่าโต้เถียงกับเธอ ในเมื่อฉันมาถึงที่นี่แล้ว คุณต้องการเล่นแบบไหน ฉันจะเล่นกับคุณ ทุกท่าน ผมสงสัยว่าทุกท่านสนใจ ที่จะดูการแสดงดีๆสักหน่อยไหม เอาล่ะ ได้ เงิน1,500,000เมื่อครู่นี้ เราจะจ่ายให้คุณตามปกติ ถือว่าคุณมีเงินต้น3 ล้าน เพื่อเข้าร่วม เกมพนันที่ผมจะเตรียมไว้ ถ้าคุณชนะ คุณก็รับเงินไป ถ้าคุณแพ้ คุณก็รู้ผลที่จะตามมา ออกมา เซียวปิงเพื่อนร่วมชั้นของหลิวหวนเจีย ลู่เหรินเพื่อนร่วมชั้นของหลิวหวนเจีย จางซานเพื่อนร่วมชั้นของหลิวหวนเจีย วันเทียพวกเขา3 คนนั้น ไม่ใช่เพื่อนร่วมชั้นของคุณหรอกหรือก่อนหน้านี้ผมย้ำอยู่ที่บ้านของคุณและพ่อของคุณเป็นคนต้อนรับพวกเขาด้วยตัวเอง หวนเจียปฏิบัติต่อพวกคุณเหมือนพี่น้อง แต่พวกคุณกลับวางแผนและดักจับเขา อาหลิวท่านกำลังเข้าใจพวกเราผิดคุณชายลิวเป็นคนเห็นพวกเรากำลังจะนั่งกันมากมายที่นี่เขาเองที่ยืนกรานและเรียกร้องที่จะโค่นตามพวกเราเข้ามาคุณชายลิวแค่โชคร้ายมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราผมเห็นคุณชายลิวไม่อยากจะแพ้และด้วยความหวังดีจึงช่วยเขาจัดการเรื่องเงินกู้ใครจะรู้ว่าคุณชายลิวจะใจร้อนขนาดนี้แค่คนเดียว3 ล้านธนบัตรใหม่เอี่ยมก็ถูกโยนทิ้งไปหมดแล้วพวกแกไม่เข้าใจหลักการที่ว่านั้นพนัน10 คนแพ้ไป9 คนหรอกสมควรแล้วแถมยังไม่ใช่สมองอีกด้วยลองคิดดูให้ดีถ้าใครๆเขาสามารถออกจากที่นี่
พร้อมกับหนึ่งได้คาสิโนจะยังเปิดอยู่ทำไมพวกคุณสามคนหวังกับดักจันจริงๆไม่ได้เงินดีไม่สัตว์เลี้ยวพวกแกรู้ไหมว่า3 ล้านของแกหายไปได้อย่างไรตั้งแต่ปีที่แล้วพวกเราเป็นสายสืบภายในของคาสิโนแห่งนี้พวกเราเชี่ยวชาญในการช่วยคาสิโนจับคนโกงการที่พวกแกอยากจะใช้คนโกงเพื่อกวาดล้างเงินทุนการพนันของพวกเรามันจะทำได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ บุคคลเหล่านี้คือคนที่ลากลูกชายของคุณ เข้ามาพัวพันกับเรื่องยุ่งยากนี้พวกเขาคือตัวการหลักเพื่อฝึกฝนบุคคลเหล่านี้ ผมใช้เวลาทั้งปี ตอนนี้โอกาสแก้แค้นอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ผมหวังว่าคุณหลิวจะชอบมัน เธอ คุณค่อนข้างระมัดระวังตัวใช่ไหม ปล่อยเรื่องเหล่านี้ให้คนอื่นจัดการ และรักษาความบริสุทธิ์ของตัวเองไว้ ผมบอกแล้วว่า เพื่อยืนยันตัวตนของคุณ ผมทุ่มเทอย่างมาก เชิญครับคุณหลิว The ไม่ว่าจะ film เต็ม was ใจหรือไม่เต็มใจ translated and narrated by M. พวก Media. คุณทุกคนจะต้องเสียใจ การวางกับดักให้ลูกชายของฉัน เฉลย การพนันครั้งนี้ ต้องใช้เงินเดิมพันเริ่มต้น3 ล้านสำหรับแต่ละคนกฎของเกมและการเดิมพันขั้นต่ำให้พวกคุณตัดสินใจกันเอง พวกคุณสามารถสื่อสารกันได้ และเปลี่ยนแปลงได้อย่างอิสระ ผมจะไม่เข้าร่วม เพียงแค่ดูแลเท่านั้น การพนันครั้งนี้ มีกฎเพียงข้อเดียว คือการทำให้กองซิป1 กอง มีมูลค่าเกิน30 ล้าน โดยไม่คำนึงถึงวิธีการที่ใช้ ไม่ว่าท่านจะใช้วิธีใดก็ตามพี่อวีท่านได้ใจนะว่าไม่ได้พูดผิด แน่นอนว่าผมพูดชัดเจนมาก่อน โอ้น่าสนใจขึ้นมาทันทีพี่อวีเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าเดิมพันสูงมากแต่ผมไม่เชื่อผมไม่คิดว่าเดิมพันจะสูงขนาดนี้คนสร้างคนนี้ผมบอกว่าพวกเขาเป็นสายสืบภายในนั่นหมายความว่าพวกเขาเป็นนักโกงมืออาชีพ กงเหรอ ความหมายของคำพูดของเธอมันก็เหมือนกับจำบอกว่าเธอสนับสนุนให้พวกเขาโกงไม่ใช่หรือถ้าอย่างนั้นก็อย่าเสียเวลาเลยมาเล่น Blackjack กับเธอมันโดดไปและตรงไปตรงมาเดิมพันขั้นต่ำคือ100,000ผู้ชนะเอาไปทั้งหมดการต่อสู้ที่โรเบลเวเดทได้เลยผมไม่มีข้อโต้แย้งอาลีท่านไม่เคยเล่น Blackjack เลยใช่ไหม ฉันบอกแล้วว่าเขาไม่ไหว หมอนี่ต้องแพ้แน่ แค่ดูก็รู้ว่าเขาเล่นไม่เป็น ๆ แค่ดูก็รู้ว่าเขาเล่นไม่เป็น เกมนี้ง่ายมากผมจะบอกวิธีเล่นให้ท่านเองจบให้เลยพี่อวีไพ่2 3 4 5 6 7 8 9และ10มีค่าเท่ากับตัวเลขบนหน้าไพ่สมเทนาคนทั้งหมดนับเป็น10 แต้มไพ่ is เป็นกรณีพิเศษมันสามารถนับเป็น11 แต้มได้หรือนับเป็น1 แต้มก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีอะไรอยู่ในมือสถานการณ์ของไพ่ส่วนเรื่องการแพ้หรือชนะมันก็ในมาร์เช่นกันท่านรู้วิธีบวกเลข2 หลักใช่ไหมแม้แต่นักเรียนประถมก็ยังรู้ไพ่ในมือของท่านนำแต้มมารวมกันแล้วไปเทียบกันดู21 แต้มคือสูงสุดถ้าเกิน21 แต้มถือว่าแพ้ถ้าทั้งจำมือและผู้เล่นมี21 แต้มเจ้ามือก็ยังคงเป็นฝ่ายชนะทำไมต้องบอกเขามากขนาดนี้ทำไมไม่ปล่อยให้เขาแพ้ไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะแล้วรีบหนี้ไปพวกเราพี่น้องสามารถเอาเงินนี้ไปกินเลี้ยงและดื่มยำทันทีได้ไม่ดีกว่าหรือ ขอบคุณสำหรับคำอธิบาย รอบนี้เป็นไงบ้าง ฉันจะเป็นเจ้ามือคนแรก ทุกท่านโปรดตรวจสอบไพ่ ล้มเหลวคุณแม้แต่สะพายยังไม่ถูกวิธีเลยคุณเพังพูดไปว่า
คุณจะทำให้พวกเรา3 คนต้องเสียใจเงิน3 ล้านนี้ผมคิดว่าคุณจะต้องเสียมันไปเร็วกว่าลูกชายโง่ๆของคุณเสียอีก ทุกคนวางเดิมพัน ยิ่งนักพนันให้มีระดับต่ำเท่าไหร่พวกเขายิ่งชอบอวดต่อหน้าคนอื่นนักโกงระดับปรมาจารย์ที่แท้จริงทำงานโดยไม่ให้ใครเห็นเพราะเมื่อคุณถูกจับได้คุณจะต้องไปโดยตรงและเรียกร้องใบรับรองความพิการ ล้มเหลวเมื่อคุณอายุมากขึ้นคุณควรจะมีความเป็นผู้ใหญ่และมั่นคงกว่านี้การโอ้อวดอยู่ตลอดเวลาไม่เหมาะกับผู้สูงอายุทำไมคุณไม่แสดงผลเม็ดให้เราดูหน่อยล่ะในความเห็นของผมคุณกับเลวันเทียก็เหมือนกันไม่ต่างกันเลยจนกว่าจะโดนตบหน้าคุณก็จะไม่รู้จักความเจ็บปวดแค่พูดจาไร้สาระหลังจากพูดไปไม่กี่คำเขาก็จะอิจฉาอย่าไปสนใจเขาเตรียมเด็กไทย ไม่จำเป็นต้องโทร21 แต้มเจ้ามือกวาดเรียบ น่าทิ้งมาก น่าทึ่งมากถูกต้องน่าทึ่งเกินไปแล้ว ไพ่ที่ซ่อนอยู่ของเจ้ามือคือ S รวมเป็น21 แต้มกับไพ่ที่หงายอยู่ตามกฎของ Black Jack เจ้ามือเปิดไพ่ทันทีกวาดเรียบ เอามานี่ส่งมานี่ถือว่าคุณโชคดีไปคุณโชว์ได้ตั้งแต่แรกเลย21 แต้มแค่4 เดือนพาเล็กน้อยผมไม่สนใจหรอกถ้ารู้ก่อนทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกเสียเวลารีบจัดให้เร็วเข้าเดี๋ยวก่อนนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคเขาไม่ได้มองไปที่ซ่อนไว้ด้วยซ้ำแต่เขากลับจูไพ่เอสตียังไม่ได้นี่ต้องเป็นสิ่งที่เขากำหนดไว้ล่วงหน้า พวกงี่เง่าไม่กี่คนนี้ไม่สามารถสังเกตเห็นปัญหาไวโดดได้เลยหลิวเฉียนและพวกเขาเห็นได้ชัดว่าไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน พวกคุณ2 คน ล้มเหลวโชว์แบบนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันก็จะหมดไปเวลาเล่นไพ่คุณยังคงต้องพึ่งพาทักษะขอไพ่เพิ่มแต้มของผมไม่ตายนี่ทำผมต้องการแน่นอนขอไพ่เพิ่มอีกใบคุณกำลังพยายามทำอะไรคุณไม่รู้กฎหรือไงกล้าที่ยินใดถึงความมันไปเฉยๆพี่สาวอยู่คุณจะไม่จัดการเรื่องนี้หน่อยหรือ การหยิบชิปโดยตรงไม่ได้รับอนุญาตจะส่งผลให้ถูกปรับแพ้ทันที ไม่คุณเข้าใจผิดแล้วผมแค่อยากจะเอาคืนชิปที่ผมชนะมา ไพ่ยังไม่ได้ถูกแจกเลยด้วยซ้ำแล้วคุณคิดว่าตัวเองชนะแล้วหรือคุณคิดว่าคุณสามารถทำนายอนาคตได้หรือไง ถูกต้องเลยผมสามารถทำนายอนาคตได้เกินผู้เล่นทั้ง3 คนไพ่เกินเจ้ามือเอาไปทั้งหมด ไม่น่าเชื่อไม่ได้เห็นมานานแล้ว คนที่มีฝีมือขนาดนี้มันหายากเกินไปไหมเนี่ยนี่มันเหลือเชื่อจริง ขึ้นมันมานี่ขึ้นมานี่แต้มเกินทั้ง3 คนเป็นไปได้อย่างไรผู้เล่นทั้ง3 คนขอไปเพิ่มจนถึงทีความน่าจะเป็นของเรื่องนั้นคุณได้ลงมือแล้วคุณแช่งปลามาปลาคมต่อหน้าพวกเรา คุณเพิ่งบอกว่าไม่มีการจำกัดวิธีการตอนที่เราเริ่ม ผมไม่ได้เป็นคนที่ดูพอใจ และอีกอย่างหนึ่ง กฎของเส้นทางสีน้ำเงินจับคนโกงได้ขนาดคาถาทำไมพวกมือใหม่อ่อนหัดสมัยนี้ถึงไม่เข้าใจเรื่องพื้นฐานเหล่านี้อีกแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดที่นี่ในสถานที่ของคุณก็ทำตามกฎนี้ด้วยใช่ไหม ๆ ถูกต้อง แม้ว่าสัปดาห์นี้จะไม่มีการจำกัดวิธีการใดๆแต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่ถูกจับได้หากมีใครค้นพบหรือได้รับหลักฐานผู้โกงจะถูกปรับแพ้ทันทีชิปทั้งหมดที่อยู่ในความครอบครองของพวกเขาจะถูกจ่ายให้กับผู้ที่ค้นพบ ไม่เป็นไรในเมื่อเรารู้แล้วว่าคุณโกงไม่ช้าก็เร็วคุณก็จะถูกพวกเราจับได้ความผิดพลาดของคุณคือเปิดเผยตัวเองเร็วเกินไปคุณกล่าวหาว่าพวกเราอวดดีแต่ผมคิดว่าคุณนั่นแหละคือคนที่อวดดีที่สุดพวกเรา3 คนกำลังจับตาดูคุณอยู่คนเดียวไม่ว่าคุณจะมีโคลเม็ดมากแค่ไหนก็ไม่เพียงพอหรอก เป็นไปไม่ได้
คนเดียวในโลกนี้ที่สามารถมองทะลุเทคนิคทั้งหมดของผมได้จากไปแล้ว ล้มเหลวคุณพูดจาโอ้อวดจริงๆอย่าเพิ่งพูดเร็วเกินไปการถูกตบหน้ามันจะปวดมากผมขอเพิ่มเงินเดือนพันอีก1 ล้านไม่ว่าคุณจะแจกไพ่ใบแรกตามปกติหรือใช้คนโกงแจกไพ่ใบที่2พวกนั้นคือไพ่ที่ผมทำเครื่องหมายไว้คุณรับรองได้เลยว่าจะแพ้ในตอนนี้ทำไมถึงยืนนิ่งเป็นอยู่ตรงนั้นแจกไพ่21 แต้มตาแค่ตอนนี้ยังจะอวดดีอีกไหม ตามหรือ คุณหมายความว่าอย่างไรคุณไม่เห็นหรือว่าผมได้21 แต้มจะถามไปทำไม ผมไม่ได้ถามคุณ คุณจะตามหรือไม่ตาม ตามลำดับก่อนหน้าไพ่ใบถัดไปคือไพ่ที่ผมต้องการพอดีแน่นอนว่าผมต้องขอไพ่ผมก็เดิมพันด้วย1 ล้านขอโทษด้วยนะผมก็21 แต้มเหมือนกัน21 แต้มอีกแล้ว ผู้เล่น2 คนได้20แต้มไพ่จะออกมาแบบนี้ได้อย่างไร ผมมีไพ่เอสที่ซ่อนไว้เมื่อรวมกับไพ่10และควีนของผมตอนนี้ยังไงก็21 แต้มแน่นอนผมก็เดิมพัน1 ล้านด้วยแต่ผมไม่เชื่อคุณไพ่ใบนี้ผมต้องการเปิดมันด้วยตัวเองผมก็21 แต้มเหมือนกันผู้เล่นทั้ง3 คนได้21 แต้มนี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ล้มเหลวพวกเรา3 คนตรงนี้ต่างก็ลงเดิมพันคู่ละ1 ล้านเงินต้น3 ล้านของแกฉันเกรงว่าแกจะเสียมาทั้งหมดในการเล่นครั้งเดียววิธีที่แกกำลังทายอยู่เนี่ยมันเร็วกว่าให้ลูกโม่ของแกสิฉันคิดว่าแกมีฝีมืออยู่บ้างที่แท้แกก็เป็นแค่กระยะชิ้นหนึ่งเหมือนกันคนหนึ่งเป็นลูกชายคนหนึ่งเป็นพ่อที่โง่เขลาสมกับเป็นพวกเดียวกันจริงๆเลือกเสียเวลาได้แล้วรีบส่งชีตมาเร็วเข้าและใส่หัวไปซะเดี๋ยวนี้พูดแบบนั้นไม่ได้นะเมื่อกี้เขาก็ชนะไปหลายตาแล้วในมือของเขาตอนนี้เขายังเหลืออย่างน้อย2-3 แสนเงิน2-3 แสนนั้นอย่าว่าแต่จะชนะ30 ล้านเลยการพยายามเอาเงินต้น3 ล้านขึ้นมาอาจจะยากด้วยซ้ำ ใครบอกว่าผมจะแพ้3 ล้านในมือนี้แน่นอน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมก็มี21 แต้มในมือนี้ด้วย ล้มเหลวแกควรระวังตัวให้ดีพวกเรา3 คู่ตากำลังจับตาดูแกอยู่ถ้าแกโกงแล้วถูกจับได้แกก็จะยังคงแพ้เหมือนเดิมในตอนนี้ถ้าแกโกงในตอนนี้แล้วพวกเราจับได้ฉันจะสับมือของแกทิ้งก่อนเลยจากนั้นพวกเรา3 คนจะแบ่งทรัพย์สินของแกเท่าๆกันเยี่ยมไปเลยช่วงนี้ฉันอย่าพาแฟนสาวไปเที่ยวพักผ่อนที่ฮาวายถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณพอลคู่นี้สำหรับการสนับสนุนดูเหมือนว่าเจ้ายังคงไม่มีฝีมือเจ้ายังคิดจะโกงต่อหน้าต่อตาพวกเราเจ้าคิดว่าพวกเราตาบอดหรือ ดูสิครับทุกท่าน ตอนนี้ผมมี16 แต้มตามกฎของเกมหากเจ้ามือมีแต้มน้อยกว่า17 แต้มพวกเขาจะต้องจั่วไพ่อีกใบ เจ้าไม่เข้าใจหรือไงไพ่ใบเดียวที่สามารถรวมกับไพ่ในมือเจ้าตอนนี้ให้ได้21 แต้มคือไพ่เลข1ใน4 ใบหนึ่งในนั้นยังอยู่ในมือเขาข้าอยากจะเห็นว่าเจ้าจะทำได้อย่างไรให้ได้21 แต้มนี้เจ้ามือได้21 แต้มกวาดเรียบดูเหมือนว่า21 แต้มของคุณมาผิดเวลาไปหน่อยเจ้ามือก็มี21 แต้มอย่างน่าประหลาดใจเช่นนั้น21 แต้มของผู้เล่นทั้ง3 คนนี้ก็ไร้ประโยชน์ดูสิ้นเชิง ถูกต้อง เจ้ามือชนะทั้งหมด ใช่แล้ว เป็นไปไม่ได้เจ้าทำได้อย่างไรเดี๋ยวข้าจำลำดับได้อย่างชัดเจนไพ่ใบนี้ควรจะเป็นใบที่35เจ้าใช้คนโกงแบบไหนเป็นไปได้อย่างไรพวกเรา3 คนมองไม่เห็นอะไรเลยไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเทคนิคนี้ผมแค่สับเปลี่ยนไพ่ผมย้ายไพ่ที่ผมต้องการไปไว้ที่ตำแหน่งบนสุดการสับเปลี่ยนไพ่หรือมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เมื่อครู่นี้ ถ้าผมบอกคุณว่าในรอบนี้ ผมยังคงมี 21 แต้ม เป็นไปไม่ได้ การเคลื่อนไหวเพื่อสับเปลี่ยนไพ่เป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะไม่เห็น เอามานี่ เอามานี่ จริงด้วย เทคนิคนี้ถูกจับได้ง่าย แต่เมื่อผมทำให้พวกคุณทุกคนมองไปที่ไพ่คว่ำหน้านี้ ความสนใจของคุณ มุ่งเน้นไปที่มือขวาของผมเท่านั้น ในขณะที่มือซ้ายของผมหลุดออกจากสายตาของคุณ ผมใช้โอกาสนี้ในการแสดงการเคลื่อนไหวสับเปลี่ยนไพ่การเบี่ยงเบนความสนใจเป็นกลเล็กๆ ใครๆก็สามารถหาคนที่รู้มายากลมาทำได้ ผมไม่คาดคิดว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากขนาดนี้กับพวกคุณ หาได้ยากจริงๆ ชนะ3 ล้านในคราวเดียว ความเร็วที่คุณเสียเงิน ไม่ได้ช้าไปกว่า ลูกชายโง่ๆของผมที่นี่ใช่ไหม ผมคิดว่าวันนี้เราจะสามารถเล่นได้นานกว่านี้ อย่าเพิ่งรีบร้อนพวกเราแต่ละคนที่นี่ยังเล่นเล่นมากกว่า1 ล้านยังเร็วเกินไปที่จะคิดว่าจะชนะเอาทุกอย่างไปจากพวกเรา เอาอย่างนี้ไหม เราทุ่มหมดหน้าตักในรอบนี้ไพ่ใบเดียวตัดสินผู้ชนะ ผมรู้ว่าพวกคุณทุกคนกำลังรู้สึกโกรธ คุณต้องการเอาเงินคืนที่คุณเสียไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมก็ไม่อยากเสียเวลาเหมือนกันทำไมเราไม่วางเงินเดิมพันที่เหลือทั้งหมดลงบนโต๊ะไปเลยล่ะ ท่านอาลิวตอนนี้ท่านพิจารณาไพ่อยู่ในมือท่านและพวกเรามองไม่ทะลุคนของท่านท่านขอให้พวกเราลองเดิมพันทั้งหมดกับท่านท่านคิดว่าพวกเราเป็นคนโง่หรือ แก้ไขได้ง่ายๆ ผมจะมอบสิทธิ์ในการแจกไพ่ให้กับผู้คุม เธอจะเป็นคนแจกไพ่ พวกในที่สุดพวกเราก็ The film ชนะ was มาได้หลายล้าน translated ถ้าเราแพ้ทั้งหมดว่า and narrated by ทั้งหมด M นี้เป็นส่วนห Media. นึ่งของแผนผม พวกเสี่ยวเจียเชื่อใจเจ้าต้องเชื่อใจพ่อของเจ้า คุณไม่ไว้ใจผม และในทำนองเดียวกันผมก็ไม่ไว้ใจคุณ การมอบสิทธิ์ในการแจกไพ่ให้บุคคลที่ 3 จะไม่มีเจ้ามือ และไม่มีผู้เล่นที่เดิมพันแข่งกับเจ้ามือ เรา4 คนจะเปรียบเทียบแต้มไพ่กัน ถ้าเราทั้งคู่มี 21 แต้ม เราจะเปรียบเทียบดอกไพ่ มันก็ยังคงเป็นผู้ชนะได้ทั้งหมด ว่าไงล่ะ เช่นนั้นเจ้าขอกลับคำไม่ได้สละข้อได้เปรียบเดียวที่เจ้ามีเจ้ากำลังโยนมันก็เหมือนกับลิวเวนเทียเขาเป็นคนโง่จริงๆเจ้าพูดเองนะอย่าโทษพวกเราที่สำเติมเจ้าในยามที่เจ้าลง แจกไพ่ ภายในมือดูดีทีเดียว16 แต้มข้าควรจะสินดูบ้านขอแพ้อีกใบน่าเสียดายขาดไปแค่แต้มเดียวแต่แค่นั้นก็พอแล้วผู้เล่น2 คนมี20 แต้มแล้วถ้าข้าไม่ขอแพ้เพิ่มข้าจะมีแพ้แน่นอนหรือขอแพ้อีกใบมีบางอย่างไม่ถูกต้องทำไมข้าถึงมี20 แต้มด้วยดูเวลาสิจะกังวลทำไมว่ามันเล็กหรือไม่ขอแพ้อีกใบขออภัยด้วย21 แต้มข้าชนะ จะรีบไปไหน ยังมีผู้เล่นอีกคนอยู่ที่นี่ ที่ยังไม่ได้พูดโปรดรอจนกว่ารอบนี้จะจบลง ภายในมือเขา20 แต้มแล้วไม่ว่าเขาจะเรียกอะไรเขาก็เกินเจ้าคิดว่าเขาปล้าหรือ ใครบอกว่าไม่ว่าผมจะเรียกไพ่อะไร ก็จะทำให้ไพ่เกิน ผมยังคงมีไพ่เพียง มือเดียวที่สามารถชนะได้ ใช่ไหมล่ะ เจ้าหมายความว่าเจ้าสามารถเรียกไพ่เอสได้หรือหยุดฟันไปได้เลยเจ้ารู้หรือไม่ว่าความน่าจะเป็นในการเรียกไพ่เอสมันทำแค่ไหนตอนนี้เจ้าไม่มีทางอย่างแน่นอนที่จะทำอะไรได้อีก ใครบอกว่าตอนนี้ผมโกงไม่ได้ ไม่ต้องจ้อง นี่ไม่ใช่กลโกงซ่อนไพ่ในแขนเสื้อกลเล็กๆ มันเป็นวิธีการที่ไม่มีใครในพวกคุณ จะสามารถเดาได้เลย ขอไพ่ 20 อเอ็ดแต้มพร้อมกับเอ็ดโพดำชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกว่าทั้งโต๊ะ เป็นไปได้อย่างไรพวกเรา3 คนกำลังดูอยู่และไม่เห็นช่องโหว่เลยนี่มันเป็นเทคนิคแบบไหนกันมีบางอย่างที่ปกติเขาไม่ได้แต่ต้องไพ่ดูซ้ำนี่มันเกิดไปแล้วเขาสามารถทำอะไรบางอย่างได้โดยที่ไม่ต้องแต่ต้องไพ่เลยหรือเป็นไปได้ไหมว่าคนนี้จะทำหน้าดูกับเขาได้ไหม คุณคงไม่คิดหรอกว่า ฉันสมคบคิดกับเขาใช่ไหม
ไส้สมองหมูของคุณ คิดให้ดีๆ มันเป็นไปได้หรือ ผมใช้เทคนิคอะไร พวกคุณทุกคนไม่เห็นหรือ ต่อหน้าพวกคุณ ผมได้ทำการสับเปลี่ยนไพ่ความสนใจของพวกคุณ มุ่งเน้นไปที่มือขวาของผมเท่านั้น ในขณะที่มือซ้ายของผม หลุดพ้นจากสายตาของพวกคุณไป ผมแค่ฉวยโอกาสทางการเคลื่อนไหวสับเปลี่ยนไพ่ คุณหมายความว่าตอนนั้น คุณควบคุมไพ่ได้แล้วหรือฉันคิดว่ามันเป็นแค่การโอ้อวดคุณจงใจทำให้เราเข้าใจผิดเพื่อตัดสินผู้ชนะในรอบเดียว เป็นเพราะเหตุนี้เอง พวกคุณน่าจะเรียกร้องให้สับไพ่ใหม่ได้ในตอนนั้น แต่ทันทีที่คุณได้ยิน ตัดสินผู้ชนะในรอบเดียว คุณก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะแจกไพ่คุณลืมไปโดยสิ้นเชิง ว่าเมื่อครู่นี้ ต่อหน้าพวกคุณ ผมได้ทำการยุ่งกับไพ่พูดตรงๆก็คือ พวกคุณโลภมากเกินไป นั่นคือเหตุผลที่คุณแพ้อย่างยับเยิน ยื่นมาส่งมาให้ มีคำถามอีกข้อหนึ่ง โปรดถาม ผู้เล่น4คนเดิมพันขั้นต่ำ2ล้านต่อผู้เล่น1คนแม้ว่าคนเดียวจะชนะทั้งหมด นั่นก็แค่12ล้าน แล้ว30ล้านมาจากไหน The film was คุณเอามาจากไหน translated and narrated by M Media. เราจะสำหรับแต่ละคน ที่ต้องการเงินทุน ด้วยบริการสินเชื่อแบบครั้งเดียว จนกว่าจะมีคนหนึ่งในหมู่พวกคุณ ถูกกำหนดให้เป็นผู้ที่ถือครองชิป30 ล้าน เป็นไปตามที่คาดไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาก็รู้ชัดเจนว่าต้องแพ้พวกเขาจะโม้ขนาดนั้นได้อย่างไรถึงกับไปกู้เงินมา เมื่อวานนี้คุณก็รู้ชัดอยู่แล้ว ว่าคุณจะต้องแพ้ แล้วทำไมคุณถึงโง่เขาไปกู้เงินมา ยูรู้พูดแบบนั้นได้อย่างไรเหตุผลที่พ่อไปกู้เงินมาก็เพื่อถ่ายตัวลูกไม่ใช่หรือ เป็นอย่างนั้นเหรอ มันเพื่อไถ่ตัวฉัน หรือเพื่อเอาเงินต้นคืน ผม การพนันก็เหมือนกับบึง บางคนถ้าพวกเขาพลาดพลั้งตกลงไป ก็สามารถดึงตัวเองขึ้นมาได้ทันที แต่คนอื่นกลับจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกเขาจะถูกกลืนกินไปทั้งหมด และนักพนัน พวกเขาจะหาข้ออ้างให้กับตัวเองเสมอ พวกเขาจะไม่มีวันยอมรับอย่างเด็ดขาด ว่าเป็นเพราะความโลภของตัวเอง ฉันจะกู้เงินพี่โยฉันจะกู้6 ล้านฉันก็ต้องการด้วย6 ล้าน3 ฝ่ายกู้6 ล้านรวมเป็น18 ล้านบวกกับจำนวนที่คุณถืออยู่12 ล้านยอดรวมคือ30 ล้าน 6 ล้านนั่นไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย คุณจะวางแผนใช้อะไรเป็นหลักประกัน ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนมีความสุข ฉันจะให้โอกาสพวกคุณทุกคน เมื่อเลววนี้ มีบริษัททางการแพทย์แห่งหนึ่ง มาขอตัวอ่อนมนุษย์จากฉัน2-3 ตัว ฉันสงสัยว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่ ตัวอันหรือนั่นมันไม่ใช่แค่การทดสอบยาหรือ ถูกต้องเลย ที่นี่ไม่เหมือนกับบริษัทเภสัชกรรมในประเทศ นั่นจะไม่ใช่การปฏิบัติต่อผู้คน เหมือนสัตว์หลอกหรือ ไม่ว่าเราจะแพ้หนักแค่ไหนเราก็ไม่กลัวเล่นกับชีวิตของเราเองใช่ไหม ถูกต้อง ใครจะยอมเอาชีวิตของตัวเอง มาเสี่ยงกันล่ะ คุณไม่จำเป็นต้องมีความกดดันทางจิตใจมากเกินไป ท้ายที่สุดแล้วถ้าชนะเงินคืนมาได้ The film was สัญญานี้ translated and ก็จะไม่เป็นโมฆะ narrated โดย by อัตโนมัติหรอกหรือ Media. พี่โยไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้หรือนี่ไม่จำเป็นเลยที่จริงแล้วเราสามารถกู้ให้นายลงไหนก็ได้ 30 ล้าน โอกาสที่จะรวยในชั่วข้ามคืน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณจะยอมแพ้จอลิงลิงเหรอ 30 ล้าน บ้านหลังนั้นที่คุณอยากซื้อ คุณสามารถซื้อได้10 หลังเลยนะ 30 ล้าน ซูเปอร์คาร์ที่คุณชอบ คุณสามารถรับมันมาได้อย่างง่ายดาย30 ล้าน ผู้หญิงแบบไหนที่จะหาไม่ได้ ฉันแนะนำคุณที่จะต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง นี่อาจเป็นครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งเดียวเท่านั้นที่คุณจะมีโอกาสร่ำรวย ฉันเซน ถูกต้อง นั่นดีขึ้นแล้ว คุณแน่ใจนะ ถ้าคุณถอนตัวตอนนี้ คุณก็ยังจะมีโอกาสอย่างน้อย การพูดคุยกับพวกนักพนันอย่างพวกคุณ เป็นเรื่องไร้สาระทั้งหมด วันนี้ผมจะให้คุณเห็นอย่างชัดเจน ว่าคนติดการพนันเป็นอย่างไร ที่ต้องพบกับจุดจบที่เลวร้าย เมื่อกี้คุณเป็นคนแจ็คไทยคุณจึงได้เปรียบเล็กน้อย
ตอนนี้ถึงตาพวกเราแล้ว อย่าเพิ่งดีใจไป ผิดแล้ว ไม่ว่าใครจะเป็นเจ้ามือ ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม เทคนิคการโกงของคุณน่าประทับใจมากจริงๆ แต่ไม่ว่าจะน่าประทับใจแค่ไหนไพ่ก็ต้องอยู่ในมือคุณถึงจะใช้ได้ผล ตอนนี้ถึงตาพวกเราจะไปแล้ว คุณไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ไพ่เลย อย่าบอกนะว่าคุณสามารถเปลี่ยนไพ่จากระยะไกลได้ ใครบอกคุณ ว่าคุณจะชนะได้ด้วยการโกงเท่านั้น สิ่งที่พวกเขาเพิ่งพูดไป ชัดเจนมาก ใครก็ตามที่อยู่ตรงนี้ ที่จับหลักฐานได้ หรือเปิดโปงเทคนิคได้ ผู้โกงจะถูกตัดสิทธิ์และแพ้ทันที ชิปทั้งหมดจะตกเป็นของผู้ที่ค้นพบ ต้องจับได้ขนังคาเขาใช่ไหม ถูกแล้ว อย่างไรก็ตามเหมือนที่คุณเพิ่งทำไป โดยไม่มีใครสังเกตเห็นเลย ถ้าคุณไม่ พูดออกมาเองก็จะไม่มีใครสังเกตเห็น วิธีการโกงของคุณ ในกรณีเช่นนั้น ก็ถือว่าใช้ได้โดยสมบูรณ์ คุณกำลังบอกว่า ไม่ว่าเราจะใช้วิธีโกงแบบไหนก็ตาม คุณก็สามารถเปิดโปงได้หรือ นั่นเป็นไปไม่ได้หรือ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ฉันไม่เชื่อ ธรรมดา นักโกงทุกคน ก่อนที่จะถูกจับได้ ไม่เชื่อว่าพวกเขาจะถูกจับได้ ท่านผู้เฒ่า ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วฟังโก้ที่คุณเคยจับได้เมื่อก่อน ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้คุณจะทำได้ ถ้าอย่างนั้นก็หยุดโต้เถียงกันด้วยวาจา และให้การกระทำของเราเป็นเครื่องพิสูจน์ ฉันไปก่อน ขอไปเพิ่มแพ้ตั้งแต่ตอนแรกโชคร้ายจริงๆ พอ ตามกฎแล้ว ผมได้ไพ่คู่ ผมสามารถเพิ่มชิป1 อัน และเลือกที่จะแยกไพ่ โอเค โชคของคุณค่อนข้างดี คุณได้ไปคิงกังสีใบ แยกอีกครั้ง หลังจากไปคิงสีใบ ตอนนี้เป็นไทควินสีใบ นี่มันเกิดไปแล้ว ด้วยไพ่แบบนี้ เริ่มต้นด้วย 20 แต้ม ฉันต้องแยกไพ่ มันจะเกิน 20 อ1 แต้ม1 100%แต่การแยกมือ ต้องเพิ่มเงินเดิมพันอีกครั้งถ้าเขาจะเสียมากกว่าเดิมมาก ถูกต้อง คุณคงอยากชัดเจน มันจะเป็นเรื่องบังเอิญขนาดนั้นได้อย่างไร ให้ต้องแบกไปเป็นไทยนะเจสันคงคุณมีหลักฐานไหมแกถ้าคุณจับฉันไม่ได้ ก็หุบปากซะ แจกอีกครั้ง ผมกำลังเพิ่มเงินเดิมพัน1 ล้านต่อการเดิมพัน นี่มันไม่ชัดเจนหรือว่ากำลังแจกเงินเพราะวันเทียเชียร์พ่อของลูก แจกไพ่ต่อไป 20 แต้มอีกแล้ว แกคุณกำลังทำอะไร ไม่มีอะไรมาก ก็แค่หลักฐานการโกงของคุณ แค่นั้นเอง หลักฐานบ้าบออะไรนะไพ่ที่โคเชไม่ใช่ไพ่ใบแรกเลย ใช้นี่คือเทคนิคการจั่วไพ่ใบที่ 2 ฉันเคยเห็นในหนังฮ่องกง หากมีคนถูกจับได้ว่าโกงในทันที ผู้โกงจะถูกตัดสินให้แพ้ ชิปทั้งหมด จะต้องจ่ายให้กับผู้ที่ค้นพบ ไม่ล้มเหลวได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วย อย่าให้ฉันต้องทดสอบยาเลยสถานพยาบาลที่นี่ปฏิบัติกับคนบนสัตว์ฉันจะตายแล้วล้มเหลว ผมตัดสินใจเรื่องนั้นไม่ได้ ลากเขาออกไป ไม่นะพี่อยู่ได้โปรดอย่าทำเลย ไม่วันเทียพวกเราเป็นเพื่อนรวมฉันแค่นะวันเทีย เจ้ามือคนก่อนถูกตัดออก ตำแหน่งเจ้ามือจะส่งต่อไปยังคนถัดไปในรอบนี้ เชิญทุกท่านเล่นต่อได้เลย กลตื้นๆ แล้วคุณกล้ามาอวดต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญหรือ วิธีการโกงของพวกคุณ2 คน มันจะซับซ้อนกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือกลโกงที่ใช้โดย เด็ก3 ขวบ เลิกใช้มันซะ ฉันเข้าใจแล้วเขาไม่ได้กำลังเล่นถนัดเลยเขากำลังจะเขาบกพร่องในการโกงของพวกเขา ไม่แปลกใจเลย ที่เขากล้าสู้ทุกเดิมพัน ที่แท้เขาก็ไม่ได้อาศัยแต้มภายในการชนะเงิน ถ้าไม่ใช่เพราะเขาฉันคงไม่รู้จริงๆว่าการเล่นไพ่สามารถมีวิธีการมากมายขนาดนี้เทคนิค
ถูกต้อง ในรอบนี้ฉันจะเป็น The คนแจก film ไพ่ใน was รอบนี้ translated and narrated วาง by เดิมพัน M ของคุณ Media. ตอนนี้มันจะยากแล้วลักษณะของการพนันทั้งหมดได้เป็นไปอย่างสิ้นเชิงแล้วตอนนี้ทุกคนจะจับตาดูว่าฉันคงหรือไม่มีโอกาสที่จะลงมือทำอะไรเลยฉันทำได้แค่การอภัยแม้ว่าจะถูกจับได้ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ฉันยังมีโอกาสไม่มีทางคุณคงได้ในตอนนี้ไม่สามารถทายได้อย่างประมาทฉันจะทำอย่างไรดีถึงจะเอามันขึ้นมาได้ฉันเข้าใจแล้วนี่มันเรื่องวุ่นวายอะไรกันคุณกำลังประมาท เดี๋ยวก่อน ผมเพิ่งพูดไปไม่ใช่เหรอว่ากลโกงที่ใช้โดยเด็ก3 ขวบไม่ควรนำมาใช้อีกแล้ว ฉันรู้ไม่ใช่สักหน่อย ผมไม่ได้พูดถึงคุณ เป็นเขาเอง คุณพูดเองอะว่าจะจับคนโกงให้ได้คะแนนขาเขาเกมยังไม่ทันเริ่มเลยฉันจะโกงไปทำไม วิธีการซ่อนไพ่ไม่จำเป็นต้องใช้โกงทันทีเสมอไป ผมขอตรวจค้นร่างกาย แต่ถ้าคุณไม่พบอะไรล่ะ ไม่มีคำว่าถ้าหากผมรู้ด้วยซ้ำว่าไพ่ของนายซ่อนอยู่ที่ไหน เจอยู่นี่ถ้าฉันกล่าวหาเท็จว่าคนอื่นโกงในทุกรอบมันก็ควรจะโอเคใช่ไหม แน่นอนว่าไม่ หากการกล่าวหาว่าโกงล้มเหลวคุณจะถูกประกาศว่าเป็นผู้แพ้ทันทีและริบซิปทั้งหมดในมือของคุณ คุณหลิว คุณแน่ใจหรือว่าต้องการขอตรวจค้นร่างกาย แน่นอนว่าผมมั่นใจเป้าหมายของเขาก็แค่อยากให้ผมกล่าวหาเขาว่าโกงโดยใช้กฎเพื่อเอาชิปทั้งหมดของผมไปนายคิดว่านายซ่อนไพ่ได้อย่างแนบเนียนแล้วแต่อนิจจานายดันมาเจอกับผม เอาล่ะดูเหมือนว่าต้องยอมรับว่าแกแล้วต้องเป็นเพราะสายตายาวของคุณแน่ๆที่มองผิดไปอย่างชัดเจนถ้าอย่างนั้นชิป18 ล้านนี้ฉันจะรับไว้แทนคุณก่อน หวนเจี๋ยไล่เขาออกไป คุณกำลังทำอะไร ไพ่ใบนี้ตอนแรกนายซ่อนมันไว้ในแขนเสื้อตอนที่นายลุกขึ้นนายโยนมันลงบนพื้นแล้วเหยียบมันไว้ด้วยเท้า มีคนโกงอีกแล้ว ถูกจับได้คาหนังคาเขาในทันทีผู้โกงถูกประกาศว่าเป็นผู้แพ้ชิปทั้งหมดในมือ จะถูกลิฟต์ให้กับผู้ที่ค้นพบ เจอยู่ให้โอกาสใจอีกครั้งเถอะฉันสามารถจ่ายเงินทั้งหมดนี้คืนได้ฉันมีเทคนิคฉันสามารถทำเงินให้คาสิโนได้นะเจอยู่ สิ่งที่ฉันให้ความสำคัญ คือสถานการณ์เป็นเพื่อนร่วมชั้นของคุณเท่านั้น ของเหลียวเหวินเจียสำหรับชั้นเทคนิคของคุณ ไม่มีค่าเลย เจอยู่ฉันใจคุณได้ แล้วนายล่ะนานขนาดนี้แล้วนายยังจำไพ่ไม่ได้อีกเหรอนายคิดหรือว่าการจำไพ่หมายความว่าผมจะไม่สามารถกล่าวหานายว่าโกงได้ผมควรจัดบอกทุกคนเสียงดังๆว่านายจำลำดับไพ่ได้อย่างไร ฉันยอมแพ้ดี ขอแสดงความยินดีด้วยคุณหลิว ที่เป็นคนเดียวที่ชนะ30 ล้าน 30 ล้านใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเลยใช่ไหม 30 ล้าน ในพริบตาเดียวนี่มันเหลือเชื่อจริง ผู้เชี่ยวชาญระดับคุณทำไมฉันไม่เคยได้ยินชื่อคุณมาก่อนเลยตกลงคุณเป็นใครกันแน่ ๆ เขามีนามสกุลว่าหลิว คุณคิดว่าเขาเป็นใครกัน หลิวหรือว่าคุณคือราชาหลิวในตำนานเมื่อก่อนคุณคือหลิวราชาแห่งการพนันไม่น่าละเจอยู่
ถึงอยากให้สลัดลูกใจของคุณเข้ามาในเรื่องยุ่งยากนี้ที่แท้ก็เพื่อรอให้คุณออกมานี่เอง แล้วพวกนายล่ะ พวกนายเป็นแค่เครื่องมือที่เธอใช้ล่อลวงผมให้ออกจากวงการหวนเจียไว้ใจนายมาก ปีที่แล้วตอนที่นายซื้อตั๋วกลับบ้านเกิดไม่ได้นายก็มาพักที่บ้านเรา แต่นายกลับวางแผนและใส่ร้ายเขาสถานการณ์ปัจจุบันนี้ คือชะตากรรมที่พวกคนชั่วอย่างพวกนายสมควรได้รับ สมควรแล้วคนแบบนี้สมควรได้รับจุดจบแบบนี้ The film was ถูกต้อง translated พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเขาท้าให้ผู้คน and narrated by กี่คนต้องพัง M. พินาศครอบครัวแตกแยก สมควรแล้ว สวรรค์มีตา แล้วไงต่อ ครั้งนี้คุณหลิว ผ่านการทดสอบได้อย่างสมบูรณ์แบบ 7 วันต่อมา ที่ออสเตรเลียเราจะต้อนรับ การมาถึงของคุณหลิว คุณสามารถนำเงิน30 ล้านนี้ไปได้ มันจะใช้เป็นเงินเดิมพันสำหรับการประชุมครั้งต่อไปของเรา เป็นไปตามคาดผมพูดถูก เป็นนายเอง ถ้าผมไป นายจะบอกความจริงกับผมไหม แน่นอน การตายของคุณนายดินอู เราจะอธิบายรายละเอียดทุกอย่าง ทีละเล็กทีละน้อย ให้กับคุณหลิว ส่วนเรื่องที่ว่าใครคือผู้ร้ายคนสุดท้าย รอจนกว่าคุณจะได้พบกับเจ้านายของฉัน คุณก็จะรู้เองตามธรรมชาติ แล้วพบกันใหม่ สถานสงเคราะห์ พวกบอลนักธนาลูนี้มันคืออะไรกันแน่ มันคือหนามยอกอก ของผู้ประกอบการพนันที่ถูกกฎหมายทั้งหมด มีเพียงนักพนันที่เหี้ยมโหดที่สุด และบ้าคลั่งที่สุดเท่านั้นที่มีคุณสมบัติ เข้าร่วมรอยัลแกมเบลอร์เซเดน ส่วนพวกเราที่เป็นเซียนไพ่เราหาเลี้ยงชีพด้วยทักษะของเรา เราควบคุมผลลัพธ์ให้อยู่ในมือของเราเสมอ แต่คนพวกนี้แตกต่างออกไป พวกเขามอบผลลัพธ์ให้กับโชคชะตา ฟังดูแล้ว ไม่ต่างกันมากนักจากการพนันทั่วไปใช่ไหม มันแตกต่างกัน พวกบ้าคลั่งเหล่านี้ก็เป็นเซียนไพ่ระดับสูงเช่นกัน แต่พวกเขาชอบวิธีการเล่นที่น่าตื่นเต้น ตัวอย่างเช่น เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเจอเซียนไพ่คนใด พวกเขาจะไม่ลังเลที่จะเดิมพันชีวิตกับคนเหล่านั้น พวกเขาปล่อยให้ความเป็นความตายของทั้งสองฝ่าย ขึ้นอยู่กับโชคและทักษะ ถ้าอย่างนั้นทำไมพวกเราไม่ยอมแพ้ไปเลยล่ะพวกเราสบายดีอยู่แล้วทำไมเราต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงพนันกับพวกเขาด้วย ไม่ พวกเขาเคยใช้วิธี การเดิมพันชีวิตนี้ฆ่าคนมาแล้วมากมาย รวมถึงแม้กระทั่ง คนธรรมดาที่ไม่โกงด้วยซ้ำ ผมไม่เต็มใจ ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเขามาก่อน ครั้งนี้พวกเขากล้าจริงๆ มาปรากฏตัวต่อหน้าผมเลย ถ้าอย่างนั้นก็มาฉวยโอกาสนี้กำจัดพวกมันให้หมดสิ้นไป พวกมันยากขนาดนั้นหรือ มันไม่ง่ายเลย แม่ของนายจากไปแล้ว ในโลกนี้ ไม่มีใครพนันเก่งกว่าผม หรือโกงเก่งกว่าผมได้ เพื่อเปิดเผยความจริง เบื้องหลังการฆาตกรรมแม่ของนาย และเพื่อกำจัด องค์กรพนันที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผมต้องไป ท่านผู้อำนวยการ ลีซินเยเวเจ้าหน้าที่ตำรวจออสเตรเลีย ท่านผู้อำนวยการ นี่คือลูกชายของผม เลิกทำหน้าโง่ๆได้แล้ว ฉันขอโทษ ฉันแก่แล้ว ผู้อำนวยการสถานสงเคราะห์ เงินสดมากมายขนาดนี้ ฉันแบกไปทั้งหมดไม่ไหวจริง ๆ ฉันเลยต้องขอให้ซิมเยวอช่วย อย่าถือสาเลยนะ The film was ซิมเยวอ translated ก็เหมือนกับหนู and ที่เติบโต narrated มา by M. Media. ในสถานสงเคราะห์ โปรดอย่าพูดแบบนั้นเลยครับ ท่านผู้อำนวยการ ผมอาจจะกำลังถูกจับตามองอยู่ ผมยังต้องรบกวนท่านให้ช่วยนำเงินสดนี้ ไปฝากธนาคาร โปรดอย่าถือสาเลยครับ หลิวเฉียน เธอบริจาคเงินมากมาย ให้กับสถานสงเคราะห์เมื่อตอนนั้น
การที่ยายคนนี้จะช่วยอะไรนิดหน่อยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย มันจะผิดอะไรล่ะ เพราะสรุปว่าพ่อกับแม่เป็นทั้งหมดที่พ่อจะนำมาตอนนั้น ก็มันก็เป็น เอาคืนไป เอาละท่านผู้อำนวยการผมขอตัวก่อนนะครับ เสี่ยวเฉียน ฉันได้ยินมาว่าในไม่ช้านี้ เธอจะไปออสเตรเลียใช่ไหม ครับ สิงเย่เว่ก็เพิ่งได้รับการตอบรับ เข้ามหาวิทยาลัยในออสเตรเลีย เธอไม่มีใครให้พึ่งพา การไปที่ไกลขนาดนั้นคนเดียว ฉันเป็นห่วงเธอจริงๆ เห็นไหมล่ะ ผมเข้าใจ มันอยู่ระหว่างทางพอดี ผมจะพาเธอไปด้วย ถ้าอย่างนั้นผมไปก่อนนะครับ เอาล่ะ ไปกันเถอะ สิงเย่เว่เสี่ยวเฉียน เขาทำความผิดอะไรหรือเปล่า คุณให้ฉันหลอกเขา ช่วยเหลือในเรื่องนี้ เป็นแค่เพื่อให้ฉันเฝ้าดูเขาเท่านั้นหรือ ท่านผู้กำกับ คนที่เราต้องจับตาดูไม่ใช่เขา แต่เป็นคนที่เขากำลังจะเผชิญหน้า เราต้องการความช่วยเหลือจากเขา และที่สำคัญกว่านั้นเราต้องแน่ใจในความปลอดภัยส่วนตัวของเขา ฉันไม่ควรเข้าไปยุ่ง กับเรื่องงานของคุณ ฉันแค่หวังว่าพวกคุณทุกคนจะปลอดภัยและอยู่ดีมีสุข ท่านผู้กำกับโปรดวางใจ ชีวิตของเขาสำคัญกว่าชีวิตของผมมาก เด็กโง่ ชีวิตของพวกหนูทุกคนมีความสำคัญ เอาล่ะ ฉันจะไปดูพวกเขา เด็กๆ เชิญนั่ง กัปตัน ผมได้ติดต่อกับเขาสำเร็จแล้ว ผมจะใช้ตัวตนของนักศึกษามหาวิทยาลัย ภายในไม่กี่วัน ผมจะไปออสเตรเลียกับเขา ดีจำไว้ว่า คุณต้องรับประกันความปลอดภัยของเขา ฉันจะประสานงานกับตำรวจออสเตรเลีย หากมีสิ่งใดที่คุณต้องการความช่วยเหลือ บอกมาได้เลย ผู้ป่าจากโรยันแคมเบอร์เดลาวนี้กำลังอาละวาดหนักขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้ เราต้องพึ่งพาเขา เพื่อเปิดโปงผู้อยู่เบื้องหลัง ครับ ผมรับประกันว่าภารกิจจะสำเร็จลุล่วง สนามบินออสเตรเลีย ใช่แล้ว คุณเรียนมหาวิทยาลัยไหน เดี๋ยวผมไปส่งคุณ ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก่อนเปิดเทอม ลุงหลิวทำไมไม่พาผม ไปเที่ยวเล่นสักพักล่ะ ตกลง ถ้าอย่างนั้นไปส่งกระเป๋าก่อนแล้วกัน คาสิโนออสเตรเลีย สวัสดี ผมต้องการแลกชิป30 ล้านชิป ตกลง ลุงหลิว คุณไม่ได้บอกเลยว่า เราแค่จะมาเล่นแบบสบายๆทำไมคุณถึงแลกชิปมากมายขนาดนี้ สำหรับเรื่องนั้นคุณต้องไปถามที่บ่อนพนันหลวง พวกเขาบอกผมว่า ให้มาแลกชิป30 ล้านชิปที่นี่ แล้วใช้บัตรดำของบ่อนพนันหลวง แล้วจะมีคนมาพบผม เลิกเล่นเกมกันได้แล้ว คุณต้องเป็นตำรวจแน่ๆใช่ไหม ความชอบธรรมที่อยู่ในตัวคุณ ผมมองปราดเดียวก็รู้แล้ว คุณมาที่นี่โดยเฉพาะ เพื่อมาปกป้องผมใช่ไหมล่ะ คุณก็ยังอุตส่าห์รู้จนได้ บอกผมมา ตอนนี้คุณวางแผนจะทำอะไร คนจากรอยัลแกมเบลอร์เดนล้วนเป็นพวกบ้าบิ่นไร้สติ เราจะจัดการกับทุกสิ่งที่เข้ามา ในเมื่อคุณรู้ ตัวตนของผม คุณก็ไม่ควรมาถามผมว่า จะทำอะไร คุณควรจะถามว่าจะชนะได้อย่างไรต่างหาก ยินดีต้อนรับคุณหลิว ฉันจะพาคุณไปพบคุณหลีโปรดตามฉันมา ตกลง นี่คือหลานสาวของผม เธอมาด้วยได้ไหม แน่นอนไม่มีปัญหา แขกก็คือแขก ยิ่งไปกว่านั้นแขก2 คนได้มาถึงแล้ว แขก2 คนนี้ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องรู้จักพวกเขา พวกซิวเชียน พวกคุณ2 คนมาทำอะไรที่นี่ พวกเราเพิ่งเข้ามาในคาสิโน ก็ถูกพาเข้ามาทันที เพราะเรื่องนี้เราปล่อยให้คุณ
จัดการคนเดียวไม่ได้เด็กท่าถูกต้องเสี่ยวอูเป็นน้องสาวของฉันและเธอเป็นแม่ของเสี่ยวเจียเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาตอนนั้นคุณคิดว่าพวกเราจะสามารถยืนดูเฉยๆได้หรือเราทำไม่ได้ หยุดเรื่องไร้สาระนี่ซะ การปรากฏตัวของคุณที่นี่ จะทำให้เรื่องยากขึ้นเท่านั้น ทำไมเธอถึงมาด้วย เรื่องนั้น ผมจะอธิบายให้คุณฟังทีหลั The ง film was translated and ไม่ได้เจอกันนานเลย narrated by media. คุณหลิว คุณดูสบายดี ลีบี้แกคุณกำลังทำอะไร นี่ไม่ใช่ คู่มั่นที่โงเงาของฉันหรือ ครั้งนี้คุณมาทำไม มาสร้างปัญหาให้พ่อของคุณหรือเปล่า หากพวกคุณทุกคนต้องการสังเกตการแข่งขัน ฉันยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่ได้โปรด อย่าขัดขวาง การเล่น มิฉะนั้น เอาละพอได้แล้วเลิกไร้สาระ เราจะเล่นกันยังไง คุณเลวเราพบกันอีกครั้งที่แล้วเราเล่น Blackjack ฉันแพ้คุณแน่นอนว่าฉันต้องการเอาคืน นี่มันไอ้ขี้แพ้ไม่ใช่หรือบ่อนพนันหลวงของคุณ มีแค่นี้เองหรือ ครั้งที่แล้วเป็นเกมของคุณครั้งนี้เรามาเล่นเกมของฉัน ผมพร้อมฟังแล้ว คุณก็รู้กฎของเรายังแกมเบลอร์เด่นของเราการเล่นกับคนคงจะคุณเราจะตรงไปเล่นพนันด้วยชีวิต พูดมาเลย เราจะเล่นกันยังไง การพนันการโกงอาศัยจิตใจที่ปลอดโปร่งแต่จิตใจของคนเราช่างน่าอัศจรรย์นะเมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเขากำลังจะปวดเจ็บมากก็ไม่มีทางที่จะคิดแจ่มใจเย็นได้ ถ้าอย่างนั้นก็เลิกอ้อมค้อมได้แล้ว พูดออกมาเลยตกลงไหม พวกเขาว่ากันว่านิ้วทั้ง10เชื่อมต่อกับหัวใจคุณคิดว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนถ้าข้อนี้ทุบลงไป พวกคุณนี่บ้าจริง ให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับกฎของเกมเราสองคนมีเดิมพัน30 ล้านสำหรับทุกๆ3 ล้านที่เสียไปเลือกนิ้ว1 นิ้วและทุกบันแบ่งแรงด้วยค้อนจนกว่าคู่ต่อสู้จะหมดตัวฟรีเป็นลมเพราะความเจ็บปวด ๆ แน่ใจนะว่าอยากจะเล่นแบบนี้ คุณท่านมือแห่งบุโรษมักจะเดิมพันด้วยมือและเท้าอยู่เสมอนี่เป็นแค่กระดูกแต่มันไม่ทำให้ฉันพิการหรอกเป็นอะไรไปทนไม่ไหวเลยฉันไม่สนใจคนที่ต้องการดูความจริงในตอนนั้นไม่ใช่ฉันไม่เล่นคุณไปได้ ผมจะเล่นกับคุณ ถูกต้องแล้วพระเจ้าแห่งการพนันควรมีลักษณะเช่นนี้พระเจ้าแห่งการพนันยินดีทำทุกอย่างเพื่อการพนันเรากำลังจะเพลิดเพลินไปกับความสุขในช่วงเวลานั้น ผมไม่เหมือนคุณ ผมทำเพื่อความจริง อย่าเหมารวมผมกับคุณ การลบตัวเองเพื่อเงินเพื่อการล้างแค้นเพื่อความสุขมันทางกันตรงไหนมันก็คือการพนันเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่หรือ เดี๋ยวผมจะบอกให้ ดี ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเป็นผู้ดูแลเกมนี้เอง เดี๋ยวก่อน เกมพนันนี้ คุณเป็นคนแจกไพ่ไม่ได้ ผมกลัวว่าคุณกับเขา จะสมคบคิดกันโกง ไม่มีปัญหา ถ้าอย่างนั้นเชิญเลย กฎเมื่อครู่นี้ ได้ถูกกล่าวไว้อย่างชัดเจนแล้ว ส่วนเรื่องเงินเดิมพันเริ่มต้น พวกคุณทั้งสองคนสามารถตัดสินใจกันเองได้ 1 ล้านเป็นไง ดีคุณคือราชาแห่งการพนันที่ผมชื่นชมอย่างแท้จริง1 ล้านก็1 ล้านแจ็คไพ่ ขอโทษ ที่จริงแล้วผมมองทะลุไพ่ในมือของคุณทั้งหมดการนับไพ่ของคุณไร้ประโยชน์คุณคอยดูเถอะ
สำหรับนิ้วมือทั้งสิบของคุณที่จะถูกทำลาย การโจมตีทางจิตวิทยาของคุณนี้อาจจะทำให้มือใหม่ทั่วไปกลัวได้ นั่นก็ดี แต่สำหรับผม มันเป็นการเสียแรงเปล่า ผมแทงมืด1 ล้าน คุณแพ้ไปแล้ว คุณอยากจะเห็นไหมให้ชุดแรกของผมสามารถเปิดท้ายให้คุณดูได้ตอนนี้ ผมแค่อยากจะบอกคุณว่า ผมไม่เคยโกหก ผมมีคูลครีม ส่วนคุณมี3 สีแล้วให้ที่ไรค่าเป็นอย่างไรบ้างผมบอกคุณแล้ว ผมสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนภายในมือของคุณทั้งหมด ผมไม่เชื่อ อีกครั้ง ผมก็จะยังคงแทงมืด1 ล้าน คุณมองทะลุไพ่ของผมได้ไหม ในครั้งนี้ แน่นอน ผมมีสเตรทไฟโอแดง890 The film was Son Kun. translated and Mi Kuki. narrated by M Media. อีก1 ล้านราคาแห่งการพนันถ้าคุณแพ้อีก1 ล้าน คุณจะต้องเสีย นิ้วเล็ก มีบางอย่างผิดปกติ มือของผมกำลังปิดไพ่อยู่ เขาไม่ควรจะมองเห็นสัญลักษณ์บนหลังไพ่ เขาใช้กลวิธีอะไรกันแน่ ถึงรู้ไพ่ในมือของผม เล่นต่อ ๆทำใจให้สบายอย่าประมาทไป เกมเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น แสดงว่าเขาอาศัยการฟัง แต่เขาทำได้อย่างไรไพ่แตกต่างจากลูกเต๋าเขาได้ยินจริงๆ ความแตกต่างนั้น ผมเข้าใจแล้ว ในทางด้านเสียง มันมีความแตกต่างเล็กน้อยจริงๆ ไพ่เหล่านี้ตั้งแต่แรกแล้ว ถูกดัดแปลง ราคาแห่งการพนันผู้หญิงโสดต้องดูไพ่ของเขาตอนนี้แล้ว ไม่จำเป็น ผมดูให้คุณแล้วไพ่ของคุณคือดอกแจ็คควีนคิงสเตรท ตัวเลขและสัญลักษณ์บนไพ่ถูกผสมด้วย อนุภาคที่เล็กมาก ถ้าไม่สัมผัสอย่างระมัดระวังก็จะไม่สังเกตเห็น สิ่งเหล่านี้ทำให้เสียงของไพ่แต่ละใบ แตกต่างกันอย่างแท้จริง ตราบใดที่มีการได้ยินที่ดี รวมกับการฝึกฝนเล็กน้อย มันก็ง่ายมากจริงๆ ที่จะแยกแยะหน้าไพ่ได้ ในมือนี้คุณแตกต่างออกไป ผมจะแทงตาบอดคุณจะตามหรือไม่ ในเมื่อผมดูไพ่ของผมแล้ว ผมขอตามคุณ2 ล้าน คุณแน่ใจหรือว่าจะตามราคาแห่งการพนันถ้าคุณแพ้ในมือนี้ คุณจะต้องเสีย นิ้วมือ ผลลัพธ์ของมือนี้ไม่สำคัญ อย่างไรก็ตามผมก็ได้ มองทะลุและโกงของคุณแล้ว แม้ว่าผมจะเสียเดิมพันนิ้วนี้ไป ผมก็ยอมรับมัน ดีถือว่ามือนี้เป็นโชคดีของคุณ คุณเดาถูกไอ้สัตว์เลวเขาพยายามจะแบบจริงๆด้วย เขาแค่อยากจะหลอกให้พ่อของคุณมาไพ่แล้วก็เสีย1 นิ้ว ตอนนี้เขา 100% รู้ไพ่ในมือของผม แต่การที่ผมจะรู้ไพ่ของเขา ผมยังคงต้องการอย่างน้อย ประมาณ10 มือ จึงจะสามารถแยกแยะรูปแบบได้ ความเสียเปรียบมันมากเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงอาจทำให้ผม มีอาการหูอื้อหรือคิดช้าลง ผมจะตกหลุมพรางของเขาไม่ได้ กาลัมเลนี่ไม่เหมือนสไตล์ของคุณราคาแห่งการพนันโมเมนตัมแบบนั้น ที่คุณเคยมีเมื่อครั้งที่แล้วที่ไม่มีใครอยู่ได้ คุณจะได้เห็นเอง อย่ารีบร้อน ก่อนที่คนเราจะประสบความสูญเสียตาของพวกเขามักจะแข็งเสมอผมเห็นว่าคุณขาดนิ้วไป1 นิ้ว แล้วคุณจะเอาอะไรมาโต้เถียงกับผมได้อีกแจ็คไพ่
คุณบ้าไปแล้วหรือ ฉันรู้สึกว่าจู่ๆบรรยากาศมันตึงเครียดไปหน่อย ฉันจะเปิดเพลงฟังหน่อยแล้วกัน คุณไม่เป็นไรนะ ตกลง ทำไมคุณถึงดูแย่ขนาดนี้ ตอนนี้คุณมองทะลุไพ่ของผมไม่ได้แล้วหรือ ครั้งนี้ ผมแทงมืด1 ล้าน คุณบอกว่าคุณสามารถมองทะลุไพ่ของผมได้ ถ้าอย่างนั้น1 ล้านนี้ ก็น่าจะหามาได้ง่าย ไม่เป็นไร ผมตัง ๆ ผมจะเดิมพันตาบอดอีก1 ล้าน เขาไม่สามารถมองทะลุไพ่ทั้งหมดได้หรือทำไมครั้งนี้ เขาถึงต้องดูไพ่ของตัวเอง คุณโง่หรือเปล่า เขาจะมองทะลุไพ่ทั้งหมดได้อย่างไร เขาต้องใช้วิธีของที่น่ารังเกียจบางอย่าง เขาถึงจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนลายกางเกงในของพ่อคุณ ไม่ใช่ค่าของไพ่ในมือ น่าสนใจความรู้สึกที่หัวใจเต้นแรงของผมกลับมาอีกครั้งแท้จริงแล้วการพนันกับคุณน่าสนใจผมตาม2 ล้านของคุณไม่ว่าคุณจะแพ้ในมือนี้หรือผมจะแพ้3 ล้านก็จะสูญเสียไปและ1 นิ้วก็จะหายไปไม่ว่าใครจะชนะหรือแพ้ในมือนี้ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาขอโทษนะผมก็มีคู่หนึ่งแต่ของผมใหญ่กว่าของคุณ ดูเหมือนว่าโชคชะตาชั่วคราวจะไม่ได้อยู่ข้างผม ผมแทบจะรอไม่ไหวผมหวังจริงๆที่จะได้เห็นเขาฟรีดรองและวุ่นวายคุณอยากให้ผมช่วยไหมเอาเลย ไม่มีทาง ผมต้องลงมือเดี๋ยวนี้ ไม่จำเป็น ราชาแห่งการพนันผู้ทรงเกียรติมีฝีมือแค่นี้เองหรือก่อนที่มันจะเริ่มต้นด้วยซ้ำคุณก็ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วคุณทำให้ผมคิดหวังจริง ที่ผมหมายถึงคือ ผมจะทำด้วยตัวเอง ๆผมไม่เชื่อคุณว่าจะมีความกล้าหาญถึงขนาดนี้ เมื่อครู่คุณถามผมว่า ในเมื่อเราต่างก็เล่นพนัน คุณกับผมแตกต่างกันอย่างไร ผมจะบอกคุณเดี๋ยวนี้ เอาถังน้ำแข็งมา วิธีที่คุณเล่น ก็เป็นเพียงการแสวงหาความตื่นเต้น และทรมานผู้คนเพื่อความสนุก ส่วนผมนั้น มันคือเพื่อการล้างแค้นจากเรื่องราวในอดีต มันคือการใช้การพนันต่อต้านการพนัน ตราบใดที่ผมสามารถจับฆาตกรในอดีตคนนั้นได้ ผมก็จะเดิมพันด้วยชีวิต แค่3 ล้านเท่านั้น มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น อีกครั้ง คุณเลวคุณเป็นคนแรกที่ไหนบอลพนันหลวงของเราเล่นแบบนี้ โดยไม่สะทกสะท้านคุณเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับบอลพนันหลวงของเรา หยุดพูดเรื่องไร้สาระของคุณซะ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อเข้าร่วมกับคุณ ผมมาที่นี่เพื่อทำให้คุณต้องชดใช้ The film was ถ้าอย่างนั้น translated ขอมาดูกัน and narrated by M ในรอบ Media. นี้ ผมขอเปลี่ยนไพ่ ตรวจสอบไพ่ เพราะว่า คุณโกง คุณจับใจผมได้คุณเลวคุณก็รู้ดีกฎของบอลพนันหลวงของเราการโกงไม่ใช่เรื่องที่คุณจะพูดออกมาลอยๆได้ คุณต้องเปิดเผยคนโกงของผม คุณดัดแปลงไพ่ คุณได้เพิ่มอนุภาคเล็กๆจำนวนมาก เพื่อให้ไพ่ทุกใบมีเสียงที่แตกต่างกันเมื่อถูกแจก ดังนั้น คุณจึงสามารถใช้เสียงเพื่อระบุไพ่คว่ำของผมได้ หลังจากนั้นผมจงใจสร้างเสียงรบกวน และคุณก็ตาบอดสนิท เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ยินเสียงของการแจกไพ่ คุณจึงไม่สามารถระบุไพ่คว่ำของผมได้
กฎของลอยันแกมเบลอดเดนหากเทคนิคการโกง ถูกเปิดเผยโดยคู่ต่อสู้ในภายหลัง เนื่องจากไม่ได้ถูกจับได้ในขณะกระทำจะไม่มีการชดเชยใดๆ เป็นเพียงการตกลงกันโดยปริยายว่า วิธีนี้ไม่สามารถนำมาใช้อีกได้ คุณหลิว คุณขอให้ตรวจสอบไพ่และเปลี่ยนไพ่หลังจากทั้งสองฝ่ายยืนยันว่าไม่มีปัญหา เกมจะดำเนินต่อไป คุณไปก่อน เป็นอะไรไป ไม่มีลูกเล่นอีกแล้วหรือ ไม่จำเป็น ถึงแม้ว่าผมจะมองไม่เห็นภายในมือของคุณ ผมก็ยังมองทะลุความคิดของคุณได้ มองทะลุความคิด เป็นไปได้อย่างไรเจ้าหนูแกชื่ออย่างนั้นจริงๆหรือ ที่เขาพูดแบบนั้นหมายความว่ากำลังบอกเราอย่างชัดเจนว่า เขากำลังจะใช้กลโกงแบบใหม่ ถ้าคุณไม่เล่นลูกเล่น ผมจะเล่นเอง นักพนันไพ่ระดับความสามารถเช่นเขา ควรจะรังเกียจที่จะอวดเทคนิค เขาต้องการทำอะไรกันแน่ ไม่ว่าคุณจะมองทะลุไพ่คว่ำของผมได้ หรือมองทะลุความคิดของผมได้ก็ตาม ต่อไปนี้ ผมจะทำให้คุณแพ้อย่างราบคาบและยอมรับมันโดยดี เอาล่ะแจ็คไพ่ 3 ล้าน ผมไม่คิดเลยว่าเสียงของอย่างคุณ จะต้องหันมาใช้กันรับแต่ผมไม่หลบคนเราผมทำ3 ล้านของคุณ คุณแน่ใจหรือว่าจะตาม ตอนนี้เป็น6 ล้านแล้ว ถ้าคุณแพ้ มันหมายถึง2 นิ้ว ผมบอกแล้วไงผมมองทะลุความคิดของคุณได้ คุณต้องการรับพยายามใช้คำพูดดูถูกเพื่อให้ผมถอยฟันพิทลผมทำ3 ล้าน อัตราการเต้นของหัวใจเร็วกว่าปกติจริงๆ ถึงแม้ว่าภายนอกจะไม่มีสีหน้าใดๆโรแมนติกใหญ่และการเต้นของหัวใจที่เร่งขึ้นปฏิกิริยาทางสรีวิทยาเหล่านี้ เขาไม่สามารถปกปิดได้อย่างแน่นอน ภายในมือนี้ เขาตั้งใจจะรับอย่างแน่นอน งั้นก็เปิดไพ่กัน ประเทศหรือคุณแน่ใจนะ ผมมีควีน3 ใบ มีอะไรต้องไม่แน่ใจ เป็นไปได้อย่างไร ผมบอกไปแล้วว่า ผมกำลังจะแสดงกลอุบาย นักโกงระดับปรมาจารย์อย่างผมตราบใดที่ผมได้สัมผัสไพ่ มันไม่จริงหรือที่ไพ่ใบไหนที่ผมต้องการ ผมก็จะได้ไพ่ใบนั้น ไม่ผิดแล้ว คุณตั้งใจจะรับอย่างชัดเจน คุณต้องสับเปลี่ยนภายในแน่ผมขอคนตัว ผมถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมจริงๆ ผมได้ไพ่ดี หัวใจของผมเต้นแรงอย่างรวดเร็ว ผมถึงกับตัวว่าคุณเห็นปฏิกิริยาของผม จะทำให้ผมจำเป็นต้อง รับหรือ เป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ การอ่านใจที่ไร้สาระแบบนี้คืออะไรกัน ผมไม่เคยเชื่อในสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่คุณเรียกว่าการอ่านใจ คือการสังเกตว่ารูม่านตาของผมขยาย หรืออัตราการเต้นของหัวใจของผมเร่งขึ้นหรือไม่ กลยุทธ์แบบนี้ ผมใช้มันเมื่อ 20 ปีที่แล้ว สีหน้าและการเคลื่อนไหวของคนเราสามารถควบคุมได้ แต่การเต้นของหัวใจและรูม่านตา สิ่งเหล่านี้คือปฏิกิริยาทางสรีวิทยาคนธรรมดาไม่สามารถควบคุมมันได้ตราบใดที่สังเกตอย่างระมัดระวังก็สามารถระบุไพ่ในมือของผู้ต่อสู้ได้ ไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอใช่ไหมล่ะ แล้วปฏิกิริยาของคุณเมื่อกี้คืออะไร คุณคิดหรือว่า นักโกงระดับปรมาจารย์อย่างผม เมื่อเห็นไพ่ที่แข็งแกร่งเช่นนี้จะไม่แสดงปฏิกิริยาอีกต่อไป ผมจงใจผ่อนคลายการควบคุมตัวเอง ยอมให้ตัวเองแสดงออกถึงปฏิกิริยาของมือใหม่ มันเป็นไปเพื่อหลอกล่อคุณโดยเฉพาะทำให้คุณเชื่อว่าผมกำลังรับ
มันจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไรเราเพิ่งจะสับเปลี่ยนให้เสร็จและเพิ่งเล่นไปแค่รอบแรกเท่านั้นคุณจะสามารถคิดหามาตรการรับมือได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร มันเป็นตอนที่คุณเพิ่งพูดว่าคุณสามารถอ่านใจผมได้ ที่ผมตัดสินใจที่จะใช้วิธีนี้ตอบโต้คุณ ไม่ว่าคุณจะใช้กลยุทธ์ใดคุณทำได้เพียงอนุมานปฏิกิริยาทางสรีวิทยาของผมเพื่ออนุมานความคิดของผมตราบใดที่ผมบงการจุดนี้ได้ก็เพียงพอแล้วน่าประทับใจคุณเก่งกาจจริงๆแล้วไม่ละตอนนี้ผมรู้แล้วก็ลองของคุณเดี๋ยวเราก็ตามผมยังมีกลยุทธ์อีกมากมายผมยังคงได้เปรียบอยู่ ไม่ต้องรีบร้อนอันดับแรกเอาสิ่งที่เสียไปคืนมาก่อนเอาล่ะยอดเยี่ยมครั้งนี้ให้แกได้เล่นบทบาทแกกล้าเล่นทุกพิกตอนอาเซียชิลิโรนี่คือผลที่ตามมามือแกหักแล้วใช่ไหมทำไมต้องทำเป็นปวดที่แค่2 นิ้วเองเรามีเวลาค่อยๆเล่นกันไป ไม่ได้แล้ว คุณพูดว่าอะไรนะ ความอดทนต่อความเจ็บปวดของคนเรามีขีดจำกัดเมื่อขีดจำกัดนั้นถูกล้ำเส้นไปแล้วสมองก็จะหยุดทำงาน แล้วไง ดูสภาพของคุณเมื่อครู่นี้สิและสภาพปัจจุบันของคุณถ้าผมทำให้คุณเสียนิ้วอีก3 นิ้วพร้อมกันในคราวเดียวคุณจะต้องหมดสติไปอย่างแน่นอนดังนั้นคุณไม่มีเวลาที่จะสนุกกับเกมนี้หรอก คุณดูถูกใครกันแน่ ตอนนี้คุณไม่เจ็บปวดมากจนขาทั้ง2 ข้างสั่นไปหมดแล้วหรือไง The film คุณ was รับมือไหวไหม translated and คุณไม่รู้จักตัวเองหรือไง narrated by M Media. ชิปเหล่านี้ตอนนี้ไร้ประโยชน์แล้วเลิกพูดอ้อมค้อมกันเถอะนับจากนี้ไปเราจะใช้นิ้วเป็นเดิมพัน คุณบ้าไปแล้วสิ ตอนที่ผมเสียนิ้วแรกของผมให้กับคุณผมบอกคุณไปแล้วเพื่อกำจัดพวกคุณทั้งหมดเพื่อล้างแค้นจากเหตุการณ์นองเลือดในปีนั้นผมเดิมพันได้ทุกอย่างเป็นอะไรไปคุณกลัวหรือถ้างั้นก็ยอมรับความพ่ายแพ้ไปซะอย่างไรก็ตามผมไม่สนใจหรอก คุณแค่กำลังใช้กลยุทธ์อยู่กับผมมาเล่นอย่างผมเองทำไมผมต้องถูกบังคับให้เล่นกับคุณด้วย ตอนนี้คุณเป็นตัวแทนของรอยันแกมเบลอดเดนอย่าได้ ต่อรอง และทำให้ตัวเองเป็นที่น่าอับอายที่นี่จำกฎของรอยันแกมเบลอดเดนของเราไว้ ยอมรับการเดิมพันยอมรับความพ่ายแพ้ ก็ได้ยังเลวร้ายที่สุดเป็นก็แค่แพ้ผมยอมรับ ลูกชายไปหากล่องปฐมพยาบาลมาช่วยพันแผลให้พ่อหน่อยคุณยังรู้วิธีใช้มันอยู่ไหม แน่นอนว่าฉันทำได้ฉันไปดูกับปฐมพยาบาลเบื้องต้นทางการผ่าตัดมาหลายปีฉันจะลืมได้อย่างไร ทำไมคุณไม่พันแผลของคุณด้วยล่ะ คุณคิดว่าผมต้องการมันหรือเพราะเราสักครู่คุณมีกระดูกแต่ละเอียดที่นี่มีไม่สามารถพันผ้าพันแผลได้อย่างเหมาะสมในทันที ไปหาเก้าอี้มานั่งใกล้ๆ ตามผลลัพธ์ที่พวกคุณทั้ง2 คนได้หารือกันเมื่อครู่นี้ในปัจจุบันนิ้ว1 นิ้วถือเป็น1 เดิมพันจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสูญเสียเดิมพันทั้งหมดหรือจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดรุนแรงได้อีกต่อไปและหมดสติไปเชิญดำเนินการต่อได้เลยครับท่านสุภาพบุรุษ การทุนพาทักษะการพนันเพียงอย่างเดียวผมไม่สามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอนผมควรทำอย่างไรดีรีบคิดหาวิธีเอาเขาใช่แล้วสีหน้าและการเคลื่อนไหวของเขาสามารถทำให้ผมเข้าใจผิดได้แต่ลูกชายของเขาไม่สามารถทำได้หรือวันเจโมกันไปเขาไม่สามารถใช้สีหน้ามาล้อผมได้อย่างแน่นอนใช้สีหน้านั่นแหละก่อนหน้านี้ที่ผมทำงานตอนที่ผมลากเขาเข้ามาเกี่ยวข้องทุกครั้งที่เขาเห็นภัยใหญ่เขาจะแสดงสีหน้านี้ออกมาเสมอ
ตอนนี้คำถามเดียวคือภายในมือของเขาแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่ รอบนี้ผมเดิมพัน2 นิ้ว แข็งแกร่งมากภายในมือของเขารอบนี้แข็งแกร่งมากอย่างแน่นอนเป็นไปได้ไหมว่าอิสซัมไบก่อนหน้านี้เขาเคยใช้เทคนิคการสับไพ่เพื่อให้ได้ไททอลเขาต้องมีวิธีทำให้ตัวเองได้ไททอลอีกชุดและสีหน้าของลูกชายเขาเดี๋ยวก่อนทำไมเขาถึงยิงกรานให้ลูกชายของเขานั่งข้างๆเขาก่อนหน้านี้เขามีมือของเขาแช่อยู่ในถังน้ำแข็งเป็นเวลานานขนาดนั้นแต่ไม่ยอมให้ลูกชายของเขาขึ้นมาผ่านแผลให้ทำไมเขาถึงเลือกช่วงเวลานี้โดยเฉพาะเป็นไปได้ไหมว่าเขาจงใจอยากให้ฉันมองไปที่สีหน้าของลูกชายเขาเลยก็เหมือนกับรอบที่แล้วแซงทำเป็นรับแล้วให้ฉันตัดสินใจผิดพลาดฉันต้อง ผมตามด้วยอีก2 นิ้ว ความคิดภายในของคนบางคนมันดังมากทีเดียวผมนั่งอยู่ไกลขนาดนี้แต่ผมยังได้ยินทุกอย่างชัดเจนผมควรทำอย่างไรดีจริงๆแล้วเขามีไพ่อะไรอยู่ในมือเป็นไพ่ตองหรือแค่รับสีหน้าปัจจุบันของคุณเหมือนกับว่าคุณเขียนคำพูดเหล่านี้ทั้งหมดไว้บนใบหน้าของคุณเลยนี่ไม่ใช่เกมที่บ่อนพนันหลวงของคุณชอบเล่นมากที่สุดหรือไงทุกอย่างไม่แน่นอนการแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับโชคชะตาโดยสิ้นเชิงขณะนี้บนโต๊ะพนันมีนิ้วอยู่6 นิ้วถ้าคุณ The ตาม film was translated ผมจะเปิดไพ่ของคุณอย่างแน่นอน and narrated by M. ถ้าคุณแพ้คุณจะเสีย8 นิ้วคุณเสียไปแล้ว2 นิ้วรวมเป็น10 นิ้วพอดีคุณตัดสินใจได้หรือยังตามหรือหมอบ ผมฉันหมอ สรุปว่าคุณมีไพ่ตองคิงน่าเสียดายจริงน่าเสียดายที่ไพ่ที่เล็กที่สุดของผมบนตัวนี้เอาชนะได้แค่ไพ่ตองเอสแต่เอาชนะไพ่ตองคิงของคุณไม่ได้ ด้วยไพ่ที่แย่ขนาดนั้นทำไมคุณถึงแสดงสีหน้าแบบนั้นออกมาผมฉันเห็นไพ่มือนี้มันเล็กเกินไปจริงๆมันเอาชนะได้แค่ไพ่ตองเอสเท่านั้นฉันคิดว่าพวกกำลังจะแพ้อีกครั้งผมขอโทษคุณ ถ้าคุณอยากจะโทษใครก็โทษตัวเองเถอะความหวาดระแวงของคุณรุนแรงเกินไปครั้งเดียวที่ผมชนะไพ่ในมือของคุณมันคือไพ่ตองแต่คุณกลับคิดว่าผมรับดังนั้นในรอบหน้าคุณต้องให้ความสำคัญกับจุดนี้ ในตอนนั้นคุณคิดจะใช้กลอุบายนี้แล้วหรือ ถูกต้องผมจงใจให้ลูกชายของผมอยู่ข้างๆเพื่อให้คุณเห็นสีหน้าที่แตกต่างกันของเราเพื่อทำให้คุณสับสนทำให้คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าพวกเรากำลังรับหรือมีไพ่ที่ชนะแน่นอน สมกับที่เป็นราชาแห่งนักพนันในตอนนั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นทักษะการพนันหรือเทคนิคการต้มตุ๋นแม้แต่การอย่างรู้ธรรมชาติของมนุษย์ก็น่าทึ่ง ผมชนะคุณควรให้สิ่งที่ผมต้องการ อย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะคุณหลิวการแสดงที่แท้จริงยังไม่เริ่มขึ้นเลย The film was translated and narrated by M. Media. ห้ามใครขยับพวกคุณถูกล้อมไว้แล้ว ผมคิดว่าผมคงจะต้องรออีกสักพักผมไม่คาดคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้จะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วขนาดนี้ คุณรู้มาตลอด ความชอบธรรมในตัวคุณนี้ไม่สามารถซ่อนเร้นได้ผมมองปาดเดียวก็รู้แล้ว นี่ผมบอกไปแล้วว่า การพนันผิดกฎหมายการกักขังหน่วงเหนี่ยวและการทำร้ายร่างกายที่ผิดกฎหมายผมขอจับกุมพวกคุณอย่างเป็นทางการเดี๋ยวนี้แกคอยดูนะจนกว่าแกจะเน่าในคุก คุณควรจะพูดเรื่องนั้นกับเขาการพนันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าร่วมหรือเจ้าภาพก็ไม่ใช่ผมเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์เท่านั้น คุณยังจะพยายามเถียงอีก ไม่ว่าจะเป็นภายใต้กฎหมายของตาเซียหรือของออสเตรเลียกฎหมายไว้โดดก็ตามผมไม่ได้ละเมิดเลยแม้แต่ข้อเดียวอย่างมากที่สุดคุณก็ทำได้แค่ควบคุมตัวผมไว้เป็นเวลา24 ชั่วโมงแล้วคุณก็ต้องปล่อยผมไป คุณกำลังฝันไปผมเป็นพยานเห็นการเล่นพนันทั้งหมดคุณยังต้องการที่จะ ยิ่งไปกว่านั้นคุณยังมีเหตุผลที่คุณไม่สามารถจับกุมผมได้
ถ้าอย่างนั้นผมก็อยากจะฟัง คุณอาจจะมีเหตุผลอื่นใดอีก ผมต้องการเป็นพยานของรัฐ คุณ ผมจะทำหน้าที่เป็นสายลับให้คุณเพื่อต่อต้านบ่อนพนันหลวง ช่วยคุณตามหาเจ้านายของผม การปฏิบัติการทั้งหมดของคุณ ผมจะให้ความร่วมมือกับ ตำรวจออสเตรเลีย คุณยังมีบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกผม ผมบอกคุณได้แค่ ว่าเธอตายอย่างไร ส่วนสาเหตุที่เธอต้องประสบกับอาชญากรรมนี้ และใครเป็นคนทำคุณจะต้องรอจนกว่าจะได้พบกับเจ้านายของเราเพื่อหารือ ผมรู้แล้ว แล้วคุณรู้อะไรล่ะ แค่บอกผมมา บาดเพนกระสุนปืน3 นัด ไหล่ขวา ขาซ้าย เอวซ้ายทำให้เธอเสียเลือดมากเกินไป นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น จากนั้นก็มีการถูกทุบตีด้วยไม้กระบอง แขนขาทั้ง4 ข้างหักทำให้เธอสูญเสีย ความสามารถในการเคลื่อนไหวทั้งหมด สุดท้าย มีดเล่มหนึ่งถูกแทงเข้าที่หัวใจของเธอ พอได้แล้ว ผมจะทำให้พวกคุณทีละคน ต้องชดใช้ทั้งหมด ทุกความผิดมีผู้กระทำทุกหนี้สินมีลูกหนี้ การตายของเธอไม่เกี่ยวข้องกับผม ตอนนั้นผมเป็นแค่ เด็กตัวเล่กกที่ใส่กางเกงขาเป้า ไม่ใช่แค่ผม และไม่ใช่แค่เสี่ยวอูตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณทำร้ายผู้คนไปกี่คนแล้ว ทำลายครอบครัวและทำให้เกิดความตาย คุณต้องถูกลงโทษ ใจเย็นไว้ อย่าให้เธอมีอิทธิพลต่อคุณ คุณหลิว เคยมีใครบอกคุณไหมว่า สายตาของคุณนั่น สายตาที่ดูเหมือนจะฆ่าคนได้นั่น ดูเป็นลูกผู้ชายอย่างเหลือเชื่อ ผูกปาก ถอยไป ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมต้องมีการพนันที่เหมาะสมกับคุณ ไม่สำคัญหรอก ไม่ว่าบ่อนพนันหลวงของคุณจะส่งคุณมา ส่ง ผมจะกำจัดพวกคุณ ทีละคน ผมหวังว่าคุณจะไม่คืนคำ รอบนี้ผมขอเรียก6 แต้ม 6 บริสุทธิ์ ถ้าฉันจำไม่ผิด ผู้ริขุนคอนแอรีเพียวฉันแค่ต้องรีบเพิ่มเป็น2 เท่าเพื่อให้มันกลับไปเป็นเลขอะไรก็ได้ใช่ไหม ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นฉันเรียก62 ลูก 63 ลูก เพราะ หลิวเวินเจีย ผมดีใจที่คุณสามารถทำตัวให้แข็งกร้าวขึ้นได้บ้างในวันนี้ แต่คุณมักจะทำดีแต่กลับทำให้เรื่องยุ่งเหยิงเสมอ ท้าทายทั้ง2 ฝ่าย ด้วยเหตุผลอะไร คุณเรียกเพียว6ฉันเรียกเพียว6ทั้งคุณและฉันต่างก็มีเลข6ทำไมคุณถึงท้าทายทั้ง2 ฝ่าย ใครบอกคุณว่าผมมี6 แต้ม คุณเรียกหลอก นั่นเป็นการละเมิดกฎ และใครบอกคุณว่า ผมเรียกหลอก คุณหลิว การฟังเสียงลูกเต๋าเป็นเรื่องที่ง่ายดายสำหรับคุณ ผมคาดว่าจำนวนลูกเต๋าของผมน่าจะชัดเจนที่สุดสำหรับคุณ ผมเรียกหลอกหรือเปล่า ยังมี6อีก1 ลูก ที่ไม่นับเป็นการเรียกเท็จ คุณรู้ไหมว่าทำไม ทันทีที่คุณประกาศเรียก พ่อของคุณถึงได้รีบเพิ่มจำนวนไป1 ผม เขารู้จำนวนลูกเต๋าของทุกคนที่นี่ ดังนั้น เขารู้ว่า6 แต้มจะไม่มีทางถึง12อย่างแน่นอน เขารู้ว่าผมจะต้องท้าทายอย่างแน่นอน นั่นคือเหตุผลที่เขารีบเพิ่มจำนวนไป1 ทันที เขาต้องการดึงความสนใจมาที่ตัวเขาเอง แต่แม้แต่เขาก็คาดไม่ถึง ว่าผมจะท้าทายทั้ง2 ฝ่ายใช่ไหมล่ะ ความสนใจนี้เขาหยุดมันไม่ได้หรอกแม้เขาจะพยายามก็ตาม พอได้แล้ว เราไม่อยู่ภายใต้กฎนั้น ไม่มีปัญหา นั้นก็ยิง1 นัด รอเดี๋ยว ฉันจะรับกระสุนนัดนี้แทนหวนเจีย
ากพ่อลูกเผชิญหน้ากับปืน เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุด มาเลย หวนเจี๋ยยกปืนขึ้น พวก ยกปืนขึ้น อย่าร้องให้ลูก พ่อผิดไปแล้ว พ่อไม่ควรยึดติดกับความแค้นเรื่องการตายของแม่เจ้าเมื่อหลายปีก่อน โดยดึงเจ้าและอาของเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ พวกอย่าพูดแบบนั้น พวกเราผิดไปแล้ว พวกผมขอโทษคุณ พ่อผิดไปแล้ว พ่อไม่ควรปล่อยให้เจ้าเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ ลูก สัญญากับพ่อสิว่าในอนาคตจะไม่เล่นการพนันอีก พวก หวนเจี๋ยยกปืนขึ้น ยกมันขึ้น ช่างเป็นความรักของพ่อที่ยิ่งใหญ่เสียจริง หลิวเวินเจีย ผมอิจฉาคุณจริงๆ ที่มีพ่อที่ดีเช่นนี้ แต่พ่อที่ดีเช่นนี้กำลังจะตายด้วยมือของคุณเอง หลิวเวินเจีย น่าเสียดายจริง ลูกปากซะ เหวินเจี๋ยกระสุนโอกาสที่ปืนจะลั่นมีแค่1 ใน 6พ่อของคุณยังมีโอกาส ยิง ๆ 1 ใน 6 หลิวเวินเจีย คุณมีโอกาส1 ใน 6 ที่จะลงมือฆ่าพ่อด้วยตัวเอง แต่อย่ากลัวไปเลย ที่นี่คือเขตน่านน้ำสากล แม้ว่าปืนจะลั่น คุณก็ไม่ต้องติดคุกหรอก The film was translated and narrated by Ying. M Media. ห้ามใครขยับ ตอนที่ผมกำลังสนุก ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้มายุ่งกับผม นี่มันน่าตื่นเต้นเกินไปแล้ว นี่มันสนุกเกินไปแล้ว นางผู้หญิงบ้าแกกล้าปล่อยฉันไปไหม คุณหลินทำใจให้สบาย คุณยังไม่ได้ออกจากเกม จะมีโอกาสมากไหมคุณได้เอาคืนผม ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในตอนนี้ ผมจะขอย้ำอีกครั้ง ในระหว่างการเล่นพนัน ห้ามใครมาทำให้เรื่องยุ่งเหยิงสำหรับผม มิฉะนั้น ผมจะประหารชีวิตพวกเขาก่อนกำหนด เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว นั่นก็ดำเนินการต่อ รอเดี๋ยว เมื่อกี้ปืนได้ยิงไปแล้วหวนเจี๋ยควรถูกตัดออกจากเกม คุณหลิว คุณรู้วิธีหาช่องโหว่จริง กฎข้อนี้ คุณเป็นคนพูดเองเมื่อกี้ คุณคงไม่คืนคำหรอกนะ ๆ ไม่ใช่แน่นอน ผมแค่คิดว่ามันน่าเสียดายไปหน่อย เชิญดำเนินการต่อ ดีล่าแบบนี้ เรื่องกระสุนเปล่า จะไม่ถูกเปิดเผย และช่วยให้ผมไม่ต้องลำบากในการสร้างเหตุผล อ้างว่ากระสุนมีตำหนิ เกมยังคงดำเนินต่อไปได้ ดำเนินการต่อ ตอนนี้เหลือเราแค่4 คน นั่นหมายความว่ามีลูกเต๋าอยู่20 ลูก นั้นผมขอเรียก5 แต้ม 6 ฟลาย เสียงปืนเมื่อครู่นี้ ดังอยู่ข้างหูของคุณหลิวพอดี คาดว่าตอนนี้คุณหลิวกำลังประสบภาวะหูอื้ออย่างรุนแรง เขาจะไม่สามารถแยกแยะ เสียงลูกเต๋าของเราได้ในชั่วขณะหนึ่ง
มีบางอย่างผิดปกติ เสียงปืนเมื่อกี้ไม่เหมือนกระสุนจริง นี่ไม่ใช่จังหวะที่บ่อนพนันหลวงของคุณชื่นชอบที่สุดหรอกหรือ การแพ้หรือชนะ ขึ้นอยู่กับโชคชะตาโดยสิ้นเชิง เมื่อได้ยินในของคุณหลิว เขามีเจตนาที่จะท้าทายการเรียกของผม ท้าทายกับ ผมเรียกฟลาย ซึ่งนับเป็นแต้ม5ด้วย ลูกเต๋า6ใน20 ลูก ฉันไม่เชื่อ โชคของฉันมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ แม้จะเป็นการทอยเพียงครั้งเดียว ฉันก็ยังเต็มใจที่จะเดิมพันกับคุณหลิว เพื่อลองเสี่ยงดู งั้นคุณก็พนันผิด ฉันมีสเตรทตามกฎแล้ว แต้มของฉันไม่นับเลย ฉันมัวแต่หลงระเริง ฉันลืมไปเสียสนิท The film was จุดที่สำคัญที่สุด translated and narrated แม้ว่า by คุณหลิวจะมีอาการ Amnesia. หูอื้อ และไม่ได้ยินเสียงแต้มลูกเต๋า เทคนิคการเขย่าลูกเต๋าของเขาก็ยังคงอยู่ รอบนี้ โชคไม่ได้อยู่ข้างคุณ ฉันมีแค่ 15 อย่าขยับ ฉันไม่คาดคิดว่าโชคของฉัน จะแย่ขนาดนี้จริงๆ ลูกเต๋า20 ลูก แม้แต่แต้ม1ก็นับเป็นแต้ม5ทว่า ฉันรวบรวมแต้ม5ได้เพียง5แต้มเท่านั้น ฉันยอมรับการยิง3ครั้งก่อนหน้านี้ แต่โดยส่วนตัวแล้วฉันเกลียดที่สุดก็คือ คนที่ไม่ทำตามกฎ ดังนั้นสำหรับการยิงครั้งสุดท้าย ฉันต้องสะสางเรื่องนี้ หยุดเถียง ฉันไม่ได้ยิงเขา พี่เขยของคุณ เป็นลมเพราะความกลัว ในเมื่อคุณหลิน เป็นลมไปแล้ว ก็เหลือแค่พวกเรา3 คน ให้เกมดำเนินต่อไป คุณที่แอบทำอะไรลันบบล่อๆ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้าฉันเดาไม่ผิด ปืนของคุณบรรจุกระสุนเปล่า ระหว่างนัดแรก ฉันคิดว่าฉันอยู่ใกล้เกินไปและได้ยินผิด จนกระทั่ง2 นัดสุดท้ายของคุณ ฉันถึงยืนยันได้ทั้งหมด รวมทั้งหมด3 ครั้ง มีแต่เสียงปืนลั่นเท่านั้น ไม่มี เสียงอะไรเลย ที่ถูกกระสุนปืนกระทบ กระสุนทั้งหมดของคุณ เป็นกระสุนเปล่า 2 ครั้งติดต่อกัน คุณยิง3 นัดต่อเนื่อง บนใบหน้าของคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เลย ดังนั้นตลอดมา คุณกำลังโกง คำว่าโกง มันดูรุนแรงไปหน่อยไหม ฉันชอบคำที่พวกคุณใช้มากกว่า พวกนักต้มตุ๋นมืออาชีพ นี่เรียกว่ากลอุบาย งั้นนี่ก็นับว่า ถูกจับได้ว่าโกงใช่ไหม ตามกฎของบ่อนพนันหลวงของคุณ ควรทำอย่างไร แน่นอนฉันสามารถเปลี่ยนกลับไปใช้กระสุนจริงได้ แต่คุณกล้าไหม เมื่อกี้ฉันคิดว่า มันเป็นกระสุนจริง คุณเห็นฉันสถานไหม อย่าตกหลุมพรางของเธอ แค่ใช้กระสุนเปล่าต่อไป ด้วยวิธีนี้แม้ว่าปืนจะลั่น คุณก็แค่ถูกคัดออก คุณจะไม่เสียชีวิต เชื่อฉันสิ ตอนนี้เธอชนะไม่ได้แล้ว คุณหลิวท่าทางที่มั่นใจฉันหนีช่างหน้าหลงไหลจริงๆ ถ้าอย่างนั้นตามที่คุณต้องการ เราจะใช้กระสุนจริงสำหรับ1 รอบ เอาล่ะ ฉันจะเรียกก่อน ลูกเต๋า15 ลูกในบรรดาผู้เล่น3 คน ฉันเรียก 6-7 ลูก 76 ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเพิ่มอีก ฉันรู้ว่าคุณก็ได้ยินเสียงลูกเต๋าด้วย คะแนนของทุกคนที่นี่ ชัดเจนสำหรับคุณอย่างสมบูรณ์ แล้วไงล่ะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องแพ้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเปิดเผยมัน หรือเรียกคะแนนอื่นออกมา คุณก็แพ้อยู่ดี เมื่อเทียบทักษะการพนัน คุณไม่มีทางเอาชนะฉันได้ แม้ว่าการพนันนี้จะดำเนินต่อไป คุณก็ไม่สามารถชนะได้อีกแล้ว ฉันโง่เขลาเกินไป ฉันไม่รู้จักประมาณตน แต่การได้พ่ายแพ้ต่อคุณหลิว ฉันรู้สึกเป็นเกียรติ
ฉันยอมรับความพ่ายแพ้ อย่างที่คุณหลิวพูดไว้ ฉันไม่มีโอกาสที่จะชนะอีกต่อไปแล้ว เชิญยิงได้เลย คำถามสุดท้าย เชิญถาม หวนจีพูดว่า คุณกำลังตั้งท้องลูกของเขา นี่เป็นเรื่องจริงหรือเท็จ มันเป็นความจริง เอาล่ะ ฉันรู้แล้ว พ่อ ปืนถูกยิง คุณออกไปได้ เพื่อลูกชายของฉัน ฉันสามารถปล่อยวางทุกสิ่งได้ เรื่องระหว่างพวกคุณ2 คน จัดการกันเองเถอะ เซียวเชียนรอฉันด้วยพ่อโกหกผมมากมายแต่สิ่งเดียวที่ผมหวังมากที่สุดคือการโกหกพ่อกับไม่ได้โกหกผม หลิวเวินเจีย ฉันอิจฉาคุณจริงๆ ที่มีพ่อที่ดีเช่นนี้ คุณคิดอย่างไร ตอนนี้ใครควรชักปืน กระสุนนัดนั้นของคุณ ถูกใช้ไปหมดแล้ว และตอนนี้ฉันก็ได้โกงอย่างเปิดเผย ดังนั้นตอนนี้ คนเดียวที่สามารถชักปืนได้คือลูกสาวของคุณ ลูเชียน ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าคุณไม่สามารถชนะได้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องรีบไปตายใช่ไหม The film was translated and narrated by ใครบอกว่ากระสุนนัดนี้ มีไว้สำหรับฉัน เธอเป็นลูกสาวของฉัน เป็นไปได้ไหมว่าเธอจะเข้าข้างแกคุณกำลังทำอะไร เมื่อกี้ฉันบอกไปแล้วว่า ฉันไม่ได้ช่วยใคร และตอนนี้แกกำลังทำอะไรอยู่ ฉันกำลังช่วยตัวเอง ฉันไม่อยากให้ลูกของฉัน เป็นเหมือนฉันในอนาคตที่ต้องเรียนรู้ตั้งแต่เด็กเรื่องโกหกและการหลอกลวง แม้กระทั่งต้องเอาชีวิตมนุษย์ มาเปรียบเทียบกันในบ่อนคาสิโน ก็ได้ ฉันขอถอนคำพูดที่พูดไปก่อนหน้านี้ฉันเล่นดู สิ่งมีชีวิตอย่างแกได้อย่างไร แกทำให้ฉันผิดหวังมากเกินไปจริง ทัศนคติของคุณนี่แหละ ที่ทำให้ลูกสาวของคุณ หันหลังให้คุณในช่วงเวลาสำคัญ ๆ แล้วไม่ล่ะ แกคิดว่าปืนของเธอเร็วกว่า หรือปืนของลูกน้องฉันกันแน่ ฉันอยากจะเห็นว่าใครกล้ายิง ฉันไม่ได้เล่นพนันที่นี่คือเขตนานามสากล ถึงแม้ว่าคุณจะพาคนเข้ามา คุณก็ไม่มีทางจับกุมฉันได้ ที่นี่ไม่ใช่น่านน้ำสากล ก่อนที่การพนันครั้งนี้จะเริ่มขึ้น ฉันได้สั่งกัปตันไว้แล้ว ให้นำเรือแล่นกลับเข้าน่านน้ำของตาเซีย ในนามของคุณ แก ฉันอุตส่าห์เล่นดูแกฝึกฝนแกจนกลายเป็นนักโกระดับสุดยอดแต่แกกลับไป เป็นสายลับให้พวกมันงานหรือ ตอนแรก ฉันไม่แน่ใจว่าจะร่วมมือหรือไม่กับพวกเขา แล้วแกทำแบบนี้ทำไม เพราะระหว่างเกมรูเล็ตคนโกหก ฉันเห็นความรักอันลึกซึ้งระหว่างพ่อกับลูกชาย ฉันก็รู้ด้วยว่า มีเพียงการฝากฝังลูกไว้กับพวกเขาเท่านั้น ลูกถึงจะมีอนาคตที่ดีกว่า ผู้หญิงชั่ว เพื่อเห็นแก่ลูก ฉันยอมสละได้ทุกอย่าง
1 ปีต่อมา ฉันบอกคุณไปแล้ว อย่าพาลูกมาหาฉัน ตอนนี้ฉันดูไม่ค่อยดีนัก นี่เป็นครั้งสุดท้าย ที่จะให้คุณได้เจอเขาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยวิธีนี้เมื่อคุณรับโทษ คุณก็จะมีเรื่องให้คิดถึงบ้าน และสามารถปรับตัวปรับใจได้ดี ดี ผมต้องการให้คุณเซ็นสัญญายกบุตรชายของคุณให้ผมจะเลี้ยงดูเขาจนกว่าจะเติบโต ดี ที่นี่เป็นที่ The ที่ดี film ที่ was สุดสำหรับเขา translated and narrated by M Media. หลิวเวินเจีย ขอบคุณ และผมก็ต้องขอบคุณคุณด้วย ที่ตัดสินใจถูกต้อง อยู่ให้ห่างจากการพนัน เชิญนั่ง ลูกชายของคุณอยู่ไหน ไม่ได้พาเขามาเหรอ ที่นี่เซียนดอนผมก็ว่าเขาจะตกใจ ผมเลยให้ลงของเขา ดูแลเขาไปก่อนสักพัก การเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหม ในอนาคตคุณห้ามให้เขา เรียนรู้ที่จะเล่นการพนันเหมือนที่คุณเคยทำเด็ดขาด พ่อของผมสามารถเลี้ยงดูผมได้ และผมก็จะเลี้ยงดูบุตรชายของผมได้อย่างแน่นอน ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ส่วนเรื่องการพนันในชีวิตนี้ ผมจะไม่แตะต้องมันอีกเลย และผมจะไม่ยอมให้ใครก็ตาม ที่อยู่รอบตัวผมแตะต้องมันอีก วันนี้ฉันมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใด แต่เพื่อใช้ ประสบการณ์ส่วนตัวของฉันเองเพื่อเตือนทุกคน การพนันทั้งหมดคือการฉ้อโกง ไม่เล่นการพนันคือการชนะ